นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชานะครับนี่คือประเด็นหลักเลยนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่กัมพูชาอ้างว่าเรายิงปืนทั้งหมด22 นัดด้วยกันนะเอามาจากไหนก่อนนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีการยิงปืน9 นัดจากฝั่งของเขานะครับเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานี้เองนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการก่อความไม่สงบทางด้านของชายแดนก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับห้วยตามาเรียก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเขาบอกว่าใช้อาวุธชีวภาพนะฮะเขาบอกว่าอ้างกันนะครับว่าน่าจะเป็นทหารกัมพูชาแหละที่มาปล่อยอาวุธชีวภาพก็คืออุจจาระนี่แหละทางรั้วกั้นระหว่างชายแดนคุณผู้ชมครับพิสดารกันเหลือเกินนะฮะคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีโดรนบินอยู่นะฮะที่กาบเชิงที่สุรินทร์นี่นะครับจงใจบินช้าๆเปิดไฟวับให้เราได้เห็นนะฮะอันนี้เป็นการเช็คอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมแต่เป็นการเปิดไฟโดรนกระพริบจงใจให้เห็นเชื่อว่าอย่างนั้นนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีประเด็นชาวกัมพูชาลักลอบข้ามแดนมาฝั่งไทยที่สระแก้วครับเขาอ้างว่าเข้ามาร่อนทองฮะเข้ามาร่อนทองเหรอครับแต่เมื่อเปิดภาพดาวเทียมกลับพบว่ามีการขุดเจาะจนเส้นทางน้ำธรรมชาตินั้นมันเปลี่ยนไปนี่ฮะคุณผู้ชมหรือนี่คือแผนการเปลี่ยนเส้นเขตแดนของกัมพูชาหรือไม่และถ้าเข้ามาในเขตเราทำไมเราไม่จับเขาเหมือนที่ลุงโยดโดนจับบ้างล่ะครับวิเคราะห์กันทุกมิติรวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ฝรั่งเศสนะฮะที่ปารีสก็มีการพบปะคนไทยในปารีสและยืนยันนะฮะบอกว่ายังไงก็จะไม่มีวันเปิดด่านณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับมิติการเมืองก็ต้องติดตามนะฮะเรื่องของสวที่ออกมาบอกนะครับบอกพรรคประชาชนคุณต้องขอโทษนะว่ามาบอกว่าเราเป็นสวสายสีน้ำเงินทั้งเรียวอิสระนะครับอย่ามาพูดอย่างนี้ถ้าคุณไม่ขอโทษภายใน3 วันเราจะดำเนินคดีความเคลื่อนไหวต่างๆติดตามได้กับแขกรับเชิญของเรา3 ท่านแรกนะครับใส่เสื้อสีนี่โอ้โห เห็นแต่ไกลเลยนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับคุณเทพไทยเสนาพงศ์ครับสวัสดีครับคุณเทพไทยครับวันอังคารคุณตรงไหนเดี๋ยวคนจะหลงว่าต้องชัดเจนของผมเนี่ยชัดเจนมากวันอังคารส่วนอีกท่านหนึ่งคุณผู้ชมครับก็เป็นอดีตนักการเมืองเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ท่านผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระเช่นเดียวกันนะครับขอต้อนรับนะครับคุณศักดานพสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณศักดานะครับและแน่นอนครับแอดมินเพจไทยอาร์มฟอร์สนะครับคุณอนาลโยกอสกุลครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับเข้าประเด็นแรกกันก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมกัมพูชาเขายั่วยุเรายิง9 นัดนะฮะคุณผู้ชมเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับแต่เมื่อวานนี้วันที่ 25 พฤษภาคมนะครับท่านพลตรีวินไทยสุวารีท่านโฆษกกองทัพบกนะครับก็ชี้แจงถึงกรณีทหารกัมพูชายิงปืนทั้งหมด9 นัดซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมาในพื้นที่ห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษโดยตรวจพบการใช้อาวุธปืนของทหารกัมพูชาเวลาประมาณสัก 19:59 นาทีได้ยินเสียงปืนเล็กยาวประมาณ4 นัดส่วนต่อมาเวลา 20:10 นาทีห่างกันประมาณสัก11 นาทีได้ยินเสียงปืนเล็กยาวอีก5 นัดซึ่งทางด้านของท่านพลตรีวินไทยยังคงให้น้ำหนักในเรื่องของความไม่มีระเบียบวินัยของทหารกัมพูชาท่านยังเชื่ออย่างนี้นะครับเพื่อหวังให้ทหารไทยตอบโต้ไงใช่ไหมยั่วยุเราพร้อมยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกดดันไม่ให้ไทยสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยตามาเรียเพราะการสร้างอ่างเก็บน้ำยังคงเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นยังไม่ได้เริ่มสร้างนะครับคุณผู้ชมคำถามก็คือถ้ามาแบบนี้ไทยควรรับมือกับวินัยของทหารกัมพูชายังไงเหมือนเล่นกับเด็กเดี๋ยวก็ยิงพอยิงเสร็จปุ๊บแล้วก็มาป่วนทางโซเชียลแล้วก็มาบอกว่าเราเฟกนิวมันเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้ตลอดนะคุณอารยุใช่แต่สิ่งที่ท่านโฆษกกองทัพบกพูดนี่มันก็น่าสนใจนะบอกเฮ้ยนี่มันคือทหารไร้วินัยตกลงคุณอารยุมองยังไงแล้วเดี๋ยวจะได้ถามคุณเทพไทยและคุณศักดิ์ผมว่าท่านโฆษกพยายามจะหาคำอธิบายปรากฏการณ์แบบนี้ให้มันดูซอฟต์นะท่านก็ไม่อยากจะให้แบบให้บรรยากาศมันแย่แต่ผมว่าทุกครั้งเลยเนี่ยผมว่า
เราใช้คำว่าเสียวินัยมา10 กว่าครั้งแล้วโอ้โหกองทัพประเทศเรารบกับประเทศอะไรอยู่เนี่ยถ้ามันเสียวินัยกันเยอะขนาดเนี้ยแล้วเสียวินัยทียิงปืนคอบ้างยิงอาวุธเล็กปืนเล็กยาวบ้างแต่ผมอะเชื่อลึกๆว่าการใช้อาวุธของทุกครั้งเขามีจุดประสงค์อะไม่ใช่แค่แบบเมาเสียวินัยยิงไปทั้งหมดหรอกนะครับซึ่งในพื้นที่ตรงแถบนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเขาพยายามจะยกประเด็นเรื่องนี้ว่าเราไปโจมตีปราสาทพระวิหารเสียหายแล้วก็ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาพยายามจะตีคืนในส่วนของภูมะเขือด้วยดังนั้นผมว่ามันมีคำตอบของมันอยู่แหละเพียงแต่เรายังไม่รู้ว่าคืออะไรเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันเริ่มมีการยิงนู่นมีการทำนู่นทำนี่เยอะขึ้นผมว่ามันก็สอดคล้องกับข่าวที่เราได้ข่าวกันมาตั้งแต่ปลายปีนะที่กัมพูชาเริ่มสั่งอาวุธล็อตใหญ่มาตอนนี้มันอาจจะเริ่มได้รับมอบแล้วก็ได้ก็เริ่มมีการส่งมอบแล้วอาจจะอย่างนั้นก็เริ่มมี power ขึ้นเริ่มร่างกายอยากโดนปะทะอะไรประมาณนี้ก็อยากปะทะอยากปะทะแล้วก็ความวุ่นวายปั่นป่วนพวกนี้มันก็มักจะเกิดขึ้นเรื่อยๆเป็นแทคติกที่กัมพูชาชอบใช้ถ้าเกิดว่าเราเกิดจากพระจับผูสวนกลับขึ้นมาหรือว่าแบบว่ามันกลายเป็นขยายสถานการณ์ได้อย่างเงี้ยเขาก็ใช้นี้เป็นประโยชน์ได้มันเข้าทางเขาเลยถ้าเราสวนกลับนี่คือเข้าทางเขาใช่ไหมในมุมของคุณนายโยคือถ้าเป็นเหตุการณ์อันนี้ผมยังถือว่าเป็นเหตุการณ์เล็กนะแค่ยิงปืนเล็กยาวไปมาเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ใหญ่มากแต่ถ้าเกิดว่าถึงขั้นที่ว่าเรามีผู้บาดเจ็บหรือเรามีขาที่10 กว่าขาเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยเราสวนกลับได้แต่ว่าเรื่องจะสวนกลับแล้วเนี่ยเข้าทางเขาไม่เข้าทางเขาเนี่ยผมว่ามันเป็นต้องดูเป็นกรณีไปแต่ว่าถ้าเรามีหลักฐานอะไรชัดเจนหรือว่ามีอย่างเนี้ยมีกรณีชัดเจนเนี่ยแล้วก็เราสามารถไล่เรียงไทม์ไลน์ได้ผมว่าไม่ได้ถึงขั้นเข้าทางเขาทั้งหมดโอเคคุณศักดาคิดยังไงก่อนที่ผมจะไปที่กรุงเทพไทยคิดว่านี่คือไร้วินัยจริงหรือเปล่าในมุมของมองอย่างที่ท่านนายโยว่านะครับว่าท่านโฆษกกองทัพเนี่ยพยายามที่จะหาถ้อยคำที่สุภาพที่สุดนุ่มนวลที่สุดเพื่อไม่ให้เป็นประเด็นลามปามใหญ่โตซึ่งเราดูจากการยิงเนี่ย1 จำนวนนัด 2 อาวุธที่ใช้ยิงผมได้ศึกษาทางด้านนี้มาผมควรนะก็เลยเข้าใจว่าในลักษณะการทำยุทธการที่จะก่อการรบจริงๆอาวุธเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเป็นการแสดงเจตนาเบื้องต้นการใช้ปืนเล็กยาวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลักษณะการทำลายล้างลักษณะกลุ่มก้อนแต่เป็นการทำลายเป็นอาวุธปืนที่ใช้ทำลายในลักษณะบุคคลหรือเป็นลักษณะคือเล็กน้อยเท่านั้นฉะนั้นการยิงจำนวนนัดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแม้ว่าจะมากหลายสิบนัดก็จริงนะแต่การใช้อาวุธปืนเล็กยาวมาใช้ในการสงครามเนี่ยจึงไม่ใช่ประเด็นของการที่จะก่อการเมื่อเราวิเคราะห์แบบนี้ได้เนี่ยก็จะมองไปถึงได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเมื่อปฏิบัติการแล้วเนี่ยจะต้องมีระดับนโยบายแต่นโยบายในระดับไหนคือปฏิบัติการทหารในการตึงพื้นที่หลังจากที่มีการพูดคุยหยุดการรบกันแล้วก็ให้แยกออกจากพื้นที่ประมาณไม่น้อยกว่า200 เมตรเนี่ยเป็นการปฏิบัติการแต่ทหารเหล่านี้ที่โฆษกพูดว่าไม่มีวินัยเนี่ยก็พูดดูหล่อนะแต่ความเป็นจริงก็พยายามที่จะก่อการเพื่อให้เกิดการยั่วยุเพื่อไปถึงระดับนโยบายเพื่อได้คุยสิ่งที่เรามองเห็นต่อไปนั่นก็คือว่าของกองทัพไทยเนี่ยยังมีความนิ่งเพราะใช้โฆษกกองทัพเป็นผู้สื่อสารคนที่ออกมาสื่อสารเนี่ยจะเป็นคนที่บ่งบอกได้นะว่าสถานการณ์ในทางการเมืองเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการทหารอยู่ระดับไหนถ้าหากใช้โฆษกของกองทัพโฆษกภาคเป็นผู้สื่อสารนั่นแสดงว่าสถานการณ์ยังนิ่งอยู่พอสมควรยังไม่ได้วุ่นวายยังไม่วุ่นวายยังไม่ได้ไต่ระดับมิฉะนั้นจะใช้กองกำลังมาเช่นแม่ทัพภาคหรือผู้บัญชาการทหารบกอะไรอย่างเงี้ยและดูแม้กระทั่งเขาเนี่ยเขาใช้คุณมาลีเนี่ยเป็นโฆษกกลาโหมเนี่ยมาชี้แจงฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกระบวนการเพื่อไปสู่ในเชิงนโยบายที่เขาก็วางงานไว้ระดับหนึ่งเท่านั้นเองที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยเห็นแล้วว่าการจับลุงโยชน์ก็ดีหรือการยิงยั่วยุกันไปกันมาแล้วก็มีการให้ข้อความว่าจริงเป็นเท็จอะไรเงี้ยไทยยิงก่อนเขายิงมาอะไรเงี้ยเพื่อให้รู้ว่าเขตแดนใครอยู่ตรงไหนเนี่ยเป็นการยั่วยุเพื่อให้เกิดนำไปสู่การเจรจาแล้วก็ไปสู่การที่จะว่ากันเรื่อง MOU 44แล้วก็ไปเรื่องของการแบ่งปันเขตแดนไปถึงศาลโลกในระหว่างทะเล
โอเค ไปได้หมดเลย มุมมองของคุณศักดา แต่ต้องมุมมองของคนที่รู้จักกับคุณเซน อ๋อ นะครับคุณเทพไทยคุณมองนี่คือ อันนี้คือมันต้องการที่จะหยิบปืนขึ้นมายิงหลาย ๆ นัดเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆเขาก็จะแบบไร้วินัยแล้วยิงนะเขาก็ต้องมีคนที่คุมอยู่ถูกต้องไหมหัวหน้าอะไรเขาก็ต้องแบบเฮ้ยผู้บัญชาการเฮ้ยคุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง ผู้บังคับการก็ต้องมาคอยคุม น่าจะเป็นนโยบายมากกว่าหรือเปล่าที่ให้ทำการแบบนี้ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่ารำคาญนะ ฮะ คือเหมือนกับเด็กเล่นขายของอ่ะ ก็นั่นแหละฮะ แย่กันไปแย่กันมาแย่กัน คือคุณจะเอาจริงคุณจะตั้งหน้าตั้งตาจะรบกันก็รบกันเลย อันนี้แย่กันไปอย่างนั้นผมเข้าใจว่ามันเป็นเหตุผลทางการเมืองของอุนเซนนะ อย่าง คืออุนเซนก็จะรู้อยู่แล้วไงว่าปีหน้ากลางปีเนี่ยเขาจะเลือกตั้ง ครับ เลือกตั้งใหม่ พอเลือกตั้งใหม่ก็ต้องยอมรับว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยกระแสตกต่ำมากนะจนถึงวันนี้คุณเห็นไหมบทบาทเขาน้อยมากนะพอน้อยมากเขาต้องปลุกกระแสชาตินิยม แล้วมันยังปลูกไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ มันจะปลุกขึ้นได้ไงอ่ะไม่ใช่ปลุกง่ายนะกระแสชาตินิยมมันก็ปั่นกระแสอยู่ แต่ว่าสุดท้ายชาวบ้านมันก็อดอยากชาวบ้านก็มีปัญหา เศรษฐกิจมันมีปัญหา อะไรมันมีปัญหาหมดก็เรื่องเดียวไงก็คือต้องทะเลาะกับไทยนี่แหละสร้างรักชาติคือไม่ว่าชาติไหนอ่ะเวลาทะเลาะกันกับต่างชาติเนี่ยกระแสความรักชาติมันจะสูงขึ้น ครับ ไม่งั้นคุณอนุทินจะชนะถล่มทลายเหรอ กระแสรักชาติไง ปั่นกระแสรักชาติคุณเห็นไหมล่ะ คุณโยหัวเราะ อ คุณโยก็เห็นด้วยกับเขา ก็เอาแล้วไม่ล่ะแกปั่นกระแสรักชาติ ที่หัวล้อนี่คือโยงจนได้ โยเราโอเค มันก็แล้วคุณก็เห็นนี่ใช่ไหมคือคนไทยเอาอย่างนี้ว่าคนไทยตอนนี้ก็แล้วกัน พอพูดถึงเขมรเนี่ยนะเกลียดขึ้นมาทันทีโกรธขึ้นมาทันทีไงเพราะกระแสรักชาติเรามีไง เพราะเราทะเลาะกับเขาไงเพราะเราก็ต้องเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องเดียวที่เขาจะเรียกคะแนนนิยมได้นะฮุนเซนนะก็คือมาทะเลาะกับไทยไง ก็คือปั่นให้เขาเหมือนกันก็คือให้เกลียดไทย ใช่แต่ว่าเขาในขณะเดียวกันคุณก็เห็นว่าเขาเนี่ยก็ถูกบีบจากประชาคมโลกจากนานาชาติเนี่ยเยอะ อ่าฮะ นี่ล่าสุดคุณเห็นไหมล่ะ อ่า อ่า เสียมูนีไม่อยู่รักษาตัวไข้มะเร็งอยู่ที่ปักกิ่งฮุนเซนรักษาการพระมหากษัตริย์เซ็นนิรโทษกรรมไม่เกิมโสกา ผู้นำฝ่ายค้านพรรคผู้ชาติเห็นไหมจบเห็นไหม ที่จะจำคุก 27 ปีแล้ว 27 ปี แล้วก็ ก็นั่นเห็นไหมก็ปฏิปนเพราะอะไรเพราะประชาคมโลกเนี่ยเขานานาชาติเนี่ยเขากดดันเขากดดันฮุนเซนคือฮุนเซนก็ต้องยอมไงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะเจรจากันนะว่าทางการเมืองไงเพราะตอนนี้ฮุนเซนมันก็ยังไม่มีคู่แข่งไงแต่ถ้ามันมีคู่แข่งมาเมื่อไหร่เนี่ยฮุนเซนก็เดือดร้อนไงเพราะอะไรเพราะว่าไอ้คนที่เป็นคู่แข่งจริง ๆ มันเข้าประเทศไม่ได้ไงสมรังสีมันเข้าไม่ได้ไอ้ที่สมรังสีเนี่ยมันก็เกาะติดกับฝรั่งเศสใช่ไหมล่ะ สหรัฐด้วยใช่ไหม สหรัฐฝรั่งเศสก็เกาะติดในขณะเดียวกันคุณก็เห็นแล้วในลูกพี่คุณน่ะ ลูกพี่ผม ลูกพี่ไหน อนุทินชันวีรกูลก็อยู่กับมาครองอยู่นู่น โอ้ย ไปร้องเพลง เป็นนายก น นายกไม่ใช่ลูกพี่ผมเป็นนายกประเทศ นายกประเทศไทยไม่ใช่ลูกพี่คุณเหรอคุณเชียร์จังเนี่ย ผมเชียร์เหรอ คุณเชียร์แบกอยู่นะ เหรอผมแบกอีก9 เดือนพักโทรมาด่าผมก็หยุดได้แล้วด่าแต่รัฐบาลไม่ใช่ อนุทินน่ะอยู่กับมาครองนู่นคุณดูไหมล่ะ ฮะ ไอ้มาดูไอ้มาครองจับมือกัน ครับ ไอ้มาครองก็โพสไอจีใช่ไหมภาพชื่นมืนกันอะไรกันเนี่ยนะแล้วก็เพลงประกอบคุณเห็นไหม ฮะ เพลงอะไรอ่ะ Made in Make in Thailand แดนดินไทยเรา เพราะเพลงอื่นแกไม่รู้จักไง อ่า เพลงอื่นมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมเพราะ Make in Thailand โอเค เฮ้ยนี่เพลงภาษาฝรั่งก็เลยโพสต์เพลงนี้ขึ้นมาหาเพลงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นฮุนเซนก็กลัวไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยฮุนเซนมันก็เกาะติดกับฝรั่งเศสเพราะฝรั่งเศสเนี่ยเคยเป็นพี่เบิ้มเขาใช่ไหมเขายังไงก็เข้าข้างฝรั่งเศส แต่ว่าอนุทินตอนนี้ก็ประกบผมไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรบ้างนะFTA ก็คุยอยู่แล้วสารพัดแหละแล้วผมดูจากไอ้โพสต์ของมาครองเนี่ยเขาก็บอกแล้วจะคุยเรื่องการบูรณะดินแดนกันระหว่างสองประเทศ อันนี้สัญญาณดีไหมภาพดีไหมออกมาแบบนี้ดีไหม ดีมีอย่างเดียวเท่านั้นนะที่ผมบอกคุณอนุทินนะผมไม่รู้อาจจะคุยก็ได้นะคุณอนุทินไหนอยู่ช่องนี้ยังคุยกันหน่อยดูอยู่แหละคุณอนุทินเรื่องเดียวนะที่ผมฝากคุณนะแต่ว่าผมรู้ว่าไม่เป็นข่าวคือคุณคุยกับมาครองนะว่าไอ้ดินแดนของเรา3 จังหวัดนะพระตะบองเสียมราชศรีโสพลที่ยกให้ไปตอนสงครามโลกครั้งที่2อ่ะที่เป็นปฏิกรสงครามที่กำสงครามนะคุณต้องคุยแล้วว่ามันมีหลักฐานอะไรไหมขอหลักฐานเข้ามาดูหน่อยแล้วก็ให้ฝ่ายนักประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ยมาดูว่ามันมีจุดอ่อนอะไรบ้างถ้ามีจุดอ่อนมันก็เล่นงานกลับไงเอาคืนมาไงอันนี้ของไทยเราอะคุณพระตะบองของไทยศรีโสพลของไทยเสียมราชของไทยมีสสไทยมีวันก่อนมีคนคอมเมนต์บอกว่าคุณตาเขาเป็นสรรพสามิตรพระตะบองไงมันของไทยคุณไปหาจุดอ่อนมาเอาคืนมาเลย
คุณศักดิ์นายเห็นด้วยประเด็นนี้ เห็นด้วยแสดงว่าเขาศึกษาประวัติศาสตร์จริง รู้จริง สัญญาณดีไหมฮะที่ภาพออกมาระหว่างมาครองกับอนุทินท่านอนุทินออกมา ถ้าหากว่าท่านมาครองเนี่ยคอมเมนต์หลังจากที่ได้เจอกับนายกรัฐมนตรีของไทยแล้วพูดว่าจะมีการพูดคุยในเรื่องของการบูรณาการดินแดนระหว่างไทยกัมพูชาถือว่าเข้าประเด็นเลย ซึ่งผมมองว่าเหตุในการที่นายกรัฐมนตรีของไทยคุณอนุทินเนี่ยจะไปฝรั่งเศส ผมยังไม่รู้แล้วจะไปประเด็นไหนยังไงที่มันจะชัดเจนมากที่สุด นอกจากประเด็นของการมีประเด็นในเรื่องของ MOU หรือว่าการแบ่งปันทรัพย์สินในเรื่องของอ่าวไทย สินทรัพย์ทรัพยากรในของอ่าวไทย อันเนี้ยจะไปเกี่ยวข้อง สั้นๆนะครับว่าความเกี่ยวข้องตรงนี้จะเกี่ยวข้องตรงไหน สมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยครอบครองแถบอินโดจีนสองประเทศหลักก็คือประเทศกัมพูชากับประเทศลาวสองประเทศนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับฝรั่งเศสเมื่อมาฝรั่งเศสก็พยายามที่จะยึดครองประเทศไทยให้ได้ในขณะนั้นนะท่านนะจนเข้ามาทางใกล้บ้านผมแล้วนะเข้ากำมาเกือบถึงแล้วเข้าไม่ถึงเข้ามาถึงตราดมาถึงเกาะกูดแล้วก็มายึดที่จันทบูรณ์สมัยก่อนนี่จันทบูรณ์เดี๋ยวนี้คือจันทบุรียึดครองไว้ก็เลยมาทำสนธิสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศสว่าถ้าไม่หยุดกันเนี่ยสมัยนั้นตรงกับรัชกาลที่ประมาณรัช4ปลายๆรัชที่5ก็เลยทำการตกลงกันว่าถ้าไม่ให้เสียดินแดนเนี่ยไทยจะต้องยอมทางฝั่งพื้นที่ดินแดนของไทยเพื่อแลกกับฝั่งตะวันออกฝั่งขวาของประเทศก็เลยเป็นที่มาที่คุณเทพไทยว่านั่นแหละก็เลยเสียดินแดนทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงทั้งฝั่งลาวไปเป็นพัตบองศรีบรรราชศรีโสพลเนี่ยให้เขาไปทีหนึ่งแล้วฝรั่งเศสตึงเริ่มถอนกำลังว่างั้นไม่เอาจันทบูรณ์ตอนนั้นเป็นจันทบูรณ์นะเป็นจันทบุรีตอนนี้แหละก็เลยถอยไปแล้วไปที่เกาะกูดนี่เสียดินแดนเป็นครั้งแรกนี่เป็นการรักษาต่อรองกันระหว่างฝรั่งเศสกับรัชกาลที่5ในยุคนั้นเพื่อแลกกับการเสียดินแดนตัดมายุคนี้ นะครับผ่านมันพอตัดกลับมาทุกนี้เนี่ยผมต้องพักตัดมายุคนี้ผมต้องขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อรวมถึงคุณอารโยเขามีข่าวบอกว่ามีอาวุธชีวภาพที่รั้วกั้นชายแดนอาวุธชีวภาพแล้วเข้าใจว่าน่าจะเป็นอาวุธชีวภาพถ้าเป็นตรงนั้นไม่น่าจะเป็นชาวบ้านธรรมดามั่งที่มาปล่อยอาวุธชีวภาพจากทีม21นี่ตอนมาใช้ชีวภาพแล้วใช่ไหมอุจจาระคุณอารโยมีข้อมูลตรงนี้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าวิเคราะห์กันสักครู่เดียวครับแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป2แบรนด์ดังการันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณแดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคายและวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานีคัดสรรสินค้าตัวท็อปพร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือแชมป์เซียนขจัดคราบประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาดรีดง่ายไร้กลิ่นอับกลิ่นหอมถนอมใยผ้าไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่10 บาทหาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขาแชมป์ตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณกับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบางกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งตรงจากใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอกผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพอร่อยนุ่มเนื้อฉ่ำมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดจ้านสนใจสินค้าคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณเทพไทยคุณอารโยและแน่นอนใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟจันทบูรณ์ตอนนั้นบอกฝรั่งเศสไม่เอาโอเคก็ถอยล่าไปก็ถอยไปก็ถอยออกจากฝั่งอ่าวไทยล่นไปแต่ไปอยู่ที่เกาะกูดจังหวัดตราดตอนนั้นนะจนผลที่สุดก็เจรจาอีกครั้งหนึ่ง
ไทยก็มาเสียดินแดนครั้งที่สองให้กับทางฝั่งซ้ายของลาวเนี่ย ครับ ของ ครับ ไทยที่นั่นมา เพื่อแลกกับการถอยร่นออกไปจากจังหวัดตราดเกาะกูด ก็เลยเป็นที่มาว่าฝรั่งเศสได้ทำสนธิสัญญาขึ้นมาว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของประเทศไทย นี่สาระสำคัญมาอยู่นี้ ทีนี้พอมาเรื่องของที่จะโยงกันถึงเนี่ยความสำคัญในครั้งนี้ถ้าหากว่ามาครองเนี่ยค้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในระหว่างสนธิสัญญาไทยสยามในขณะนั้นกับฝรั่งเศสเนี่ยในเรื่องของเกาะกูดเนี่ย ก็จะเห็นข้อนี้ ก็จะเห็นข้อนี้ว่า เห็นข้อเท็จจริง ว่าตกลงว่าแผนที่ของเกาะกูดเนี่ยเป็นของไทยเพราะฝรั่งเศสยกให้อยู่แล้ว นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองว่า แล้วเส้นสมมุติฐาน ตามอาณาเขตเนี่ยอาณาเขตไทยกับกัมพูชาถ้าจะแบ่งปันกันเนี่ยเขตแดนบนบกตาม MU 43การทำ MOU 44การแบ่งทรัพยากรใต้ทะเลผูกเส้นกันมาเนี่ยระหว่างไทยกับกัมพูชาในขณะนี้เนี่ยจะทำยังไงเนื่องจากไทยเนี่ยยกเลิกฝ่ายเดียว ครับ ไปกับกัมพูชาในเรื่องของ MOU 43ไปแล้ว 44 44ไปแล้ว เมื่อยกเลิกไปแล้วของผลของมันอาจจะทำให้กัมพูชาเนี่ยสามารถจะไปร้องกับศาลโลก ครับ อาจจะไปร้องกับศาลโลก ครับ ทีนี้มันก็จะเข้าอยู่ในลักษณะพอฟ้องศาลโลกแล้วทำไงก็ไปขึ้นศาลระหว่างประเทศว่าด้วยทางทะเล ถ้าตกลงกันได้ก็ตกลง ถ้าตกลงกันไม่ได้เขาก็จะเอาคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยทำการชี้ขาดเพื่อแบ่งเส้นกันใหม่ เส้นที่เขาว่าเนี่ยที่เขากลัวกัน อันนี้แหละจะได้ผลประโยชน์กับไทยหรือไม่ได้ไทยก็คือเส้นมัธยัสถ์แบ่งผ่ากลางเลย ไม่ได้แบ่งการตามข้อตกลง โอเค MOU แล้วขีดเส้น โอเค ฉะนั้นการไปฝรั่งเศสในครั้งนี้ของนายกรัฐมนตรีจะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ไม่เสียค่าเครื่องบินเปล่าๆนะ อ่ะ จะต้องคุยกับนายกมาครองให้ได้ว่า ประธานาธิบดีมาครอง ครับ ว่าอะไรฮะขอสรุป ว่าสนธิสัญญาระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเนี่ยต้องยืนยันเลยว่าเกาะกูดเนี่ยทั้งหมดอเดนบริเวณเนี่ย เป็น มันเป็นของไทย ถ้าคุยตรงนี้ได้ จบ หลักฐานมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว เกาะกูดมันของไทยอยู่แล้วเจ้าเกาะกงอยู่เกาะกงของเตียบันน่ะไทยเกาะกงคนไทยเกาะกงน่ะ อ่า แล้วคุณไปดูคนเกาะกงเนี่ยนายอะไรไอ้ผู้ทองที่เพิ่งเสียไปก็คนไทยคือรอบนี้นี่นะอย่าให้มันเสียค่าเครื่องบินเปล่าอย่ามันเปลืองค่าน้ำมันเครื่องบินคุณอนุทิน เอาให้ ไปแล้วเนี่ยเอาเรื่องใหญ่ ให้จบ ทำเรื่องใหญ่เลยเอา3 จังหวัดนี้กลับมาพระตะบองเนี่ยเราก็มีหลักฐานอยู่แล้ว โอเค โรงพยาบาลชื่อไทยอะไรไทยหมด โอเค ของไทยมีสสไทยชื่อชวลิตอภัยวงศ์ โอเค นายควงอภัยวงศ์ก็คนพระตะบองคนศรีโสพลคนเสมาราชคุณต้องเอามางานนี้คือจะเปิดเกมรุกอย่าให้มันจะมายิงปืนเล่นๆอยู่เอาเกมรุกเลยมึงก็ จะ มึงยิงปืนมากูยึดแม่ง3 จังหวัดเลย ยิงก็ยิงไปแต่เราเล่นเกมใหญ่ เอาให้ ก็เอาเลยถ้ามีหลักฐานปั๊บจะฟ้องก็ฟ้องเอามา เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสทองของนายก ใช่ รัฐมนตรี คือนักวิชาการพร้อมจะทำอยู่แล้วเรื่องนี้ นิดนึงนะคุณทีนนะ การที่ ฟังนะ นายก เดี๋ยว รัฐมนตรีเนี่ยการนายกรัฐมนตรีเนี่ยกล้ายกเลิก MOU 44เนี่ย ฮะ ถ้ามีคิดช็อตสั้นๆ คิดเป็นแผนนะครับ มันจะต้องยาวไปถึงอย่างที่คุณเทพไทยว่า โอเค นายกจะอยู่ถึงวันที่ 27 ใช่ไหมกลับวันที่ 27 นะ เช็คนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่ จะ นะ ได้โทรคืนนี้ใช่ไหม วันนี้โอ้มัน 26 แล้วนี่ เฮ้ยนายกจะไปแล้วเหรอ ไม่จะ อก ลั ยู่ บ ถึง27 หมายถึงว่าอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่27แล้วบินกลับมา คิดว่านายกอยู่27 แต่ผมเชื่อว่าน่าจะคุยคุณนายกจะเสริมตรงนี้ไหมประเด็นนี้ไหมก่อนที่เราจะไปประเด็นอาวุธชีวภาพ ก็ไม่อะไรมากแต่ ท่าน แต่ นายก ผมอะเชื่อว่าไปฝรั่งเศสรอบเนี้ยคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นhidden agenda หลักของท่านนายกแหละไม่ได้คุยเรื่องลงทุนไม่ได้คุยเรื่องอะไรหรอก เพราะว่าปีที่แล้วคุณมาเนี่ยเขาไปนะไปหามาครองเนี่ยแล้วเขาก็ไปเจรจาขอให้ฝรั่งเศสเนี่ยส่งหลักฐานอะไรมาเตรียมขึ้นศาลโลก เตรียมเจรจากับไทย คือถ้าเราก็ควรจะต้องไปบ้างไปคุยกับมาครองว่าส่งให้เขาแล้วส่งให้เราด้วย อย่างน้อยที่สุดจะดีจะช่วยไงเราจะได้รู้ว่ากัมพูชาถือหลักฐานอะไรอยู่ แล้วเผื่อเราไปค้นหลักฐานอื่นเพิ่มแล้วเราก็ได้ประโยชน์นะฮะนั้นผมว่าเผื่ออันนี้แหละประเด็นหลักเนี่ยไปเรื่องไทยกัมพูชาแหละแต่ประเด็นอื่นเขาอาจจะเป็นเรื่องน้ำจิ้มไป ก็ถ้าสมมุติเราใช้ประเด็นนี้หลักในการพูดคุยกับมาครองแล้วทำให้ท่านเห็นได้ว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยประวัติความเป็นมามันคืออะไรยังไง อันนี้มันน้ำหนักมันเทียมมาฝั่งเราเยอะมาก
ก็อาจจะ ได้เปรียบ นะ ถูกต้องไหมฮะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลักฐานที่ได้มาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรในกลไกไหน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ขึ้นศาลโลกอยู่แล้วอะไรพวกเนี้ยมันก็ยังสบายหน่อย เพราะว่าหลักฐานเนี้ยผมเชื่อว่าหลักฐานเอามามันก็มีหลักฐานบางตัวแหละที่ไม่น่าจะได้ประโยชน์กับไทยเท่าไหร่ แต่ถ้าเอามาเป็นพื้นฐานในการเจรจาเนี่ยผมว่ามันก็พอได้อย่างน้อยที่สุด เราก็รู้ว่าหลักฐานที่กัมพูชาถือจุดอ่อนคืออะไร อันนี้ก็จะมีประโยชน์ แต่ที่แน่ๆท่านนายกรัฐมนตรีบอกไม่เปิดด่าน เราเปิดเกมรุกที่พูดเอาประเด็นให้จบนะ3 จังหวัดในเรื่องใหญ่นะคุณ โอเค เปิดเกมรุก อ่า เพราะว่าอะไรเพราะวันก่อนมันก็หัวหมอเอาพระวิหารเราไปอะนะเที่ยวนี้เราเอาเกมรุกเลยไปเอาหลักฐานจากมาครอง แล้วก็ให้นักประวัติศาสตร์ไปดู ว่ามีช่องทางไหนที่จะเล่นงานมันเอาคืนมาบ้าง คราวนี้นะถ้าได้3 จังหวัดนะดูนำหน้าฮุนเซนที่มันจะตอดเล็กตอดน้อยไอ้กิโล2 กิโลตามชายแดนนะจะเอามาคืบ2 คืบอะไรเงี้ยนะล่อมาเลย3 จังหวัดเอามาเลย เอากอกกงมาด้วยคราวนี้เนี่ยผมเชื่อว่านักประวัติศาสตร์ไทยเยอะแยะตอนนี้ทีมนักวิชาการตั้งหลายคนนะเขาตั้งท่าต่าง พร้อม ๆตกทีมดรอาทิตย์ทีมดรอาทิตย์อุไรรัตน์เขาพร้อมที่จะสู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นคุณอนุทินไปปั๊บเนี่ยคุยกับมาครองขอดู แล้วก็เสร็จแล้วถ้ามาครองไฟเขียวก็ให้นักประวัติศาสตร์ต่อนักประวัติเขาคุยกัน แล้วก็ดูแล้วก็ศึกษาอะไรที่เป็นคุณยึดเอามาเลย3 จังหวัดอันนี้ไม่ได้กดดันท่านนะ แต่ว่ากำลังจะบอกให้เห็นว่ามันมีช่องทาง คือเราลุกเขามากไงตอนนี้ตั้งรับอยู่อย่างเดียวเราก็เสียเปรียบมันไงมันมาขี้อยู่ข้างรั้วทำไมอะคุณ พูดถึงประเด็นนี้ ไปกันต่อขออันนี้ใช่ไหม นี่เห็นไหมนี่จะมารองเห็นไหมอันนี้ของไทยไหมล่ะโรงพยาบาลมันนี่ภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรอะไรเนี่ยโรงพยาบาลจังหวัดพัทบองตราจังหวัดก็มี โอเค เข้าใจ เสียงมาแล้วนี่แหละ ขออนุญาตครับ อันเนี้ยเข้าใจสมัยก่อนเนี่ยดินแดนตรงนี้เนี่ยเป็นของไทยใช่แหละ ครับ แต่โดยสนธิสัญญาไทยคือสยามฝรั่งเศสไง อ่า เราแลกเขาไง มันก็เลยต้องไป ไม่ใช่คุณอันนี้เนี่ยเราแพ้สงครามครั้งสงครามของปี 2489 ไงหลังจาก 2475 แล้วเนี่ยอันนี้เป็นของไทยแล้วก็ไปเลือกตั้ง ผู้แทนเนี่ยมีผู้แทนไทยตั้ง 3-4 คนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมจำได้ไง ชื่อชวลิตอภัยวงศ์พอหลังจากนั้นเนี่ยพอแพ้สงครามปั๊บเนี่ยเราแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2ใช่ไหมเขาก็ยึดอันนี้เราก็ยกให้เขาไปชำระค่าสงครามค่าแพ้สงครามไปคราวนี้เนี่ยอันนี้แหละมันมาอันนี้ไม่เกี่ยวกับไอ้วางเล่านะเล่าในส่วนที่สัญญาไอ้นี้เนี่ย3 จังหวัดนี้เนี่ยที่เป็นของไทยเนี่ยเพราะสงครามโลกครั้งที่ 2คนเราไปดูไงว่ามันมีอะไรที่จะสู้ได้บ้าง ส่ง ตอนนั้นเราโง่ตอนนี้เราฉลาดเรากินปลาทะเลเยอะไม่เลย ข้าวตับ เป็นไอ้ ข้าวมะลิข้าวหอมมะลิ เพราะฉะนั้นต้องเอามา โอเค ลุกเอาลุกอย่าดังรับผมเชื่อผม ก็ส่งเสียไปท่านนายกจะกลับพรุ่งนี้แล้ว ตั้งผมให้เป็นที่ปรึกษาหน่อยเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ เดี๋ยวท่านนายกกลับมาคุยต่อได้ คุณรู้จักไม่ใช่เหรอคุณต่อสายคุณนายกหนูได้ไม่ใช่เหร ต อ อนนี้เขาไม่ค่อยรับสายผมแล้วตั้งแต่ผมด่าระบบสีน้ำเงินมากไป โอเคแล้วบอกสิเดี๋ยวคุยกันคุณผู้ชมขอเนี่ยไปต่อนะครับกัมพูชาใช้อาวุธชีวภาพหรือเปล่านะฮะมีรายงานครับว่าทหารเขมรยั่วยุอีกแล้วนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ใช่อาวุธปกติทั่วไปมันคืออาวุธชีวภาพก็คืออุจจาระนั่นเองนะครับพบอยู่ตามรั้วชายแดนไทยที่โอเสเม็ดฮะซึ่งอยู่ตรงข้ามช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับทางด้านของท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็บอกว่าการยั่วยุของฝั่งกัมพูชามีหลายรูปแบบนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีการรายงานอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะท่านพูดว่าอย่างไงเอาฟังนิดนึงฮะอย่างที่โอเสเม็ดนะครับก็มีการยั่วยุเพิ่มนะครับอย่างเช่นมีการมาอุจจาระมีรั้วรวดหนามนะครับมันข้อที่จริงมันทั้งรูปแบบก็ยังไม่ได้รับรายงานนะเรื่องนี้แต่โดยจากเขาเรียกจากข้อมูลที่มีนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีความเป็นไปได้หมดนะครับเพราะว่าโดยข้อสรุปเนี่ยถือว่ากำลังพลนะหรือเจ้าหน้าที่ของฝ่ายกัมพูชาเนี่ยโดยเฉพาะในระดับคนหนุ่มๆนะครับส่วนใหญ่จะแสดงออกถึงความไม่เรียบร้อยอยู่บ่อยนะแต่ก่อนเราก็จะเห็นเขาอาจจะใช้เขาเรียกว่าความใช้วาจานะอาจจะมีการเหมือนคล้ายๆทะเลาะเบาะแว้งกันนะโดยการใช้คำพูดแล้วก็ต้องการจะบันทึกภาพมากกว่านะครับแล้วก็เอาไปโพสต์เอาไปสื่อสารทางโซเชียลมีเดียนะครับ ด้านข่าวไม่รู้ลึกกว่านั้น เอา
คุณอาริโยคิดยังไงครับ อันนี้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน ไอ้คุณอนันโยวิเคราะห์เรื่องขี้หน่อยคุณอนันโยหน่อย ไหวไหม ไม่แต่ไม่ อันนี้คือไปอีกขั้นแล้ว ไม่วิเคราะห์ก่อนเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์เรื่องขี้ไอ้ครับ หมายถึงอุจจาระ อุจจาระเนี่ยขี้หรืออุจจาระเหมือนกันแหละเอา อันนี้ยอมรับจริงความรู้ผมน้อย แต่เห็นผมเคยญาติผมเคยเล่าให้ฟังบอกว่าสมัยก่อนโจรเขมรน่ะที่เขาขึ้นปล้นบ้านเขามีคติว่าแบบว่าต้องไปถ่ายอุจจาระเอาไว้เอาที่ไว้เพราะว่าเอาเคล็ด วิชาเขมร ตามจะได้ตามไม่ได้หรือแบบปิดทางปืนอะไรมาเนี้ยตำรวจตามไม่เจอ เล่นคุณใสไอ้นี่มนต์ดำใช่ไหม ฮะอันเนี้ยผมก็พูดนะผมไม่รู้หรือเปล่าว่านี่ไม่รู้เล่นคุณใสหรือเปล่าหรือว่ามันอยากจะทำอย่างนั้นหรือว่ามันอยากจะพูดอยากจะกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าพฤติกรรมของกัมพูชามันก็พูดตรงๆมันก็ประมาณนี้แหละดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ใจกับมันมากนะก็อย่างเรื่องผมว่าเรื่องปืนมันยังน่าซีเรียสมากกว่าเรื่องนี้ก็เรื่องนี้ก็ไปปล่อยมันไปคือคุณต้องเข้าใจผมจะวิเคราะห์แล้วตั้งหน้าตั้งตาวิเคราะห์ ผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวฟังคุณเทพไทยกลับมาวิเคราะห์เรื่อง ขี้นี่แหละ ครับ อุจจาระโอเคน อกเหนือจากนี้นะฮะยังมีโดรนปริศนาที่บินอยู่ตรงสุรินทร์นะฮะคุณผู้ชมครับตกลงมันคืออะไรยังไงกันแน่แล้วเดี๋ยวมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของท่านนายกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงที่ปารีสเนี่ยว่าท่านไปพูดอะไรกับประธานาธิบดีมาครองนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับรอบ 5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะน้องฝันดีไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาวยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอจากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่คุณศักดาคุณอารัยโยและคุณเทพไทยนะฮะซึ่งตอนนี้คุณเทพไทยตั้งหน้าตั้งตาจะวิเคราะห์เรื่องของอุจจาระเหรอฮะของทหารขี้นี่แหละยังไงง่ายดียังไงคือจริงๆเนี่ยไอ้ขี้ข้างรั้วอย่างนี้เนี่ยนะก็เหมือนกับไอ้เขาเรียกว่าพวกทอยพวกเตือนหาเรื่องก็ชาวบ้านธรรมดานี่แหละคุณสังเกตดูเวลาไปขี้หน้าบ้านก็บ้างขี้ข้างประตูบ้างอะไรเขาเหยียบบ้างอะไรเนี่ยอันนี้ไม่มีอารยธรรมไงเพราะเนี่ยกัมพูชามันไม่มีอารยธรรมสองในกัมพูชามันเถื่อน
มันยังไม่มีส้วมจักรโครกไงส้วมราดมันยังไม่มีไงปกติมันขี้ใส่หลุมไงขุดหลุมแล้วขี้ ครับ แล้วตอนนี้มันขี้เกียจขุดหลุม มันก็เลยมาขี้อยู่ข้างรั้วคราวนี้ถ้าคุณวิเคราะห์ว่าเป็นขี้ใครเนี่ยนะ ไม่ต้องถึงอาจารย์ออสแล้วนะต้องไปดู เพราะว่าสารอาหารที่ขี้เนี่ยถ้ามันกินของดีมันขี้ประเภทหนึ่งถ้ากินหัวมันกินอะไรอย่างเงี้ยนะกินแมลงอย่างเงี้ย ขนาดนั้น ก็ขี้อยู่ผมวิเคราะห์ได้ คุณเชื่อไหมว่าสมัยผมเด็กๆนะขโมยวัวนะแล้วก็ระหว่างที่รอเจ้าของบ้านจะหลับจะขโมยวัวเนี่ยนะแล้วปวดท้องอืดขี้อยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยนะแล้วก็ไปศึกษาก็ตามเจอไงว่าขี้นี่ของใครบ้านใครมากินมาขโมย เพราะว่าขี้มันดำเนี่ยเขาไปสืบดูว่ามื้อเย็นนั้นเนี่ยบ้านใครจะมาต้มพวกเลือดวัวในเครื่องในวัวเนี่ยเครื่องเลือดใส่เลือดหมูเลือดอะไรเนี่ยพวกนี้ถ้าพอขี้เนี่ยมันจะออกมาดำตามเจอมีอยู่บ้านหนึ่งสืบจากอุจจาระสืบจากขี้นี่แหละเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าอันนี้ก็คือจริงๆก็ไม่ต้องพูดหรอกขี้เขมรอยู่แล้วแหละพูดนะเพราะว่าขี้เขมรขี้ดำรู้อีกก็คนใต้เขาพูดโง่ขี้ดำโง่ขี้ดำคือโง่ขี้ดำโง่นี่แปลโง่นะโง่ขี้ดำคนขี้ดำจะโง่สังเกตดูเพราะจะได้รู้วุ้นเส้นเนี่ยนะผมเนี่ยมาคุณจะเอาคุณใสอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าคุณน้อยดีนะมาเรื่องขี้เนี่ยเหมือนอาจารย์อารโยว่าอาจจะเอาคุณใสเรื่องคุณใสก็มาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นคุณใสแต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกของเราก็มีคุณใสเราก็แก้ได้เรามีเบี้ยแก้อยู่คุณไปกลัวอะไรคือถ้าคุณใสเขมรดีมันไม่ลบแพ้อย่างนี้หรอกใช่ไหมโอเคแต่จริงๆเขาบอกว่าเราชอบเล่นไสยศาสตร์ทั้งที่จริงๆเขาก็ชอบเล่นไสยศาสตร์ไม่แพ้กันเขาเจ้าแห่งไสยศาสตร์นะฮะเขาสั้นๆนาทีเดียวคือดูจากการให้สัมภาษณ์จากคำถามของสื่อที่ถามโฆษกกองทัพเนี่ยคุณวินไทยเนี่ยว่าเรื่องนี้มันเป็นไงคือเรื่องอุจจาระอะไรเงี้ยท่วงทำนองท่าทีของโฆษกเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจเพราะมองอาจจะมองในเชิงยุทธศาสตร์ดูอยู่แล้วว่าอันนี้เป็นแค่เป็นธรรมชาติบ้างหรือไม่ก็เป็นลักษณะการยั่วยุอย่าไปทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เพราะระดับเชิงนโยบายเนี่ยมันใหญ่ไปกว่านั้นเป็นเรื่องของดินแดนเป็นเรื่องของทรัพยากรฉะนั้นท่วงทำนองท่าทีของโฆษกเนี่ยใช้สมาธิในการตอบเพื่อหลีกเลี่ยงออกไปไม่ให้เป็นประเด็นหรือมันเป็นประเด็นเล็กสำคัญแต่ประเด็นใหญ่คืออันนี้ฮะคุณผู้ชมครับขณะที่ฐานกัมพูชาสร้างสถานการณ์ยั่วยุไปทุกวันนะฮะปรากฏว่าเมื่อวันที่24ที่ผ่านมาพลโทหญิงมาลีโสเจียตามาแล้วนะครับโฆษกกระทรวงกลาโหมแห่งราชอาณาจักรกัมพูชาออกแถลงการระบุว่าเมื่อช่วงเช้าวันที่24พฤษภาคมระหว่างเวลา 9:24 นาทีถึง 10:10 นาทีได้ยินเสียงปืนจำนวน22นัดจากฝั่งทหารไทยบริเวณพื้นที่ด่านพรมแดนระหว่างประเทศโอเสเม็ดจังหวัดอุดรมีชัยครับนี่คือการใส่ร้ายป้ายสีเราใช่หรือไม่คุณอนาลิโอเรายิงถึง22นัดเลยอันนี้ไม่รู้แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเสียงปืนมันบอกได้นะออกมาจากปืนประเภทไหนปกติแล้วถ้าคนดูเก่งๆนะถ้าเจมารีมีคลิปก็เดี๋ยวเปิดมาให้ดูแล้วก็จริงๆแล้วถ้ามีคลิปอะเสียงมันวิ่งมาทางไหนมันก็บอกทิศทางได้เหมือนกันแบบที่ตอนปีที่แล้วที่ประชุม UNGA แล้วก็กัมพูชาออกแถลงการแป๊บเดียวที่ว่าชั่วโมงเดียวถึงนิวยอร์กไปเปิดคลิปดูจริงๆเสียงปืนมาจากฝั่งกัมพูชาทั้งนั้นเลยเราไม่ยิงมันก็เลยแบบเหมือนโป๊ะแตกอะไรประมาณนี้นั้นผมว่ายิงไม่ยิง22นัดอะไรอย่างเงี้ยเอาหลักฐานมาดูมันจะบอกได้ว่าของจริงหรือของปลอมนี่คือการสร้างเฟกนิวส์ปั่นนอกเหนือจากปั่นเราแล้วใส่ร้ายเราอีกก็เป็นไปได้เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยเราใช้ปืนโซนตะวันตกเยอะกระสุนมันจะเสียงอีกอย่างหนึ่งเขาใช้ปืนอาก้าเยอะกระสุนจะเสียงอีกอย่างหนึ่งแค่นี้ก็ตอบได้แล้วของใครคราวนี้อันนี้เรื่องของปืนนะฮะส่วนหนึ่งแต่อันเนี้ยเราเห็นจริงๆเลยชาวบ้านเห็นเลยก็คือโดรนคุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะเวลาประมาณสัก2 ทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับเกิดเหตุการณ์ทำเอาชาวบ้านผวานอนกันไม่หลับเนื่องจากว่าไปพบโดรนปริศนามีภาพมาขึ้นมาเลยนะฮะเดี๋ยวคุณเทพไทยคุณศักดาคุณอารโยดูไปพร้อมๆกันเขาบอกว่าบินว่อนอยู่เหนือท้องฟ้าในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์โดยชาวบ้านพบโดรนที่มีไฟกระพริบอยู่เนี่ยปึ๊บบินเคลื่อนไปในพื้นที่อย่างช้าครับนี่อันนี้ชัดนิดนึงเนี่ยแบบนี้นะครับตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ลำบากมากเลยนะครับลำพังนักท่องเที่ยวก็หาย
ข้าวของก็ขายไม่ได้ต้องมานั่งเฝ้าระวังกันอีก เดี๋ยวเรามีเสียงแม่ค้าในพื้นที่นะฮะสั้นๆแต่ผมขออนุญาตคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปิดเราสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ก่อนไปที่ออนไลน์ของเราเทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงนะครับคุณอนันต์โยเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์แต่ว่าโดนแบบนี้บินขึ้นมาแบบนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต้องเลยล่ะโดนบินอย่างเงี้ยก็ในพื้นที่ชายแดนไม่ปกติหรอกแต่มันจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีโอเคคุณผู้ชมไปทางออนไลน์ตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์นอกเหนือจากนี้ยังมีประเด็นของการร่อนทองนะครับเนื่องจากว่าเขาล้ำชายแดนเข้ามาในพื้นที่ของไทยจำข่าวลุงโยดได้ไหมที่โดนจับกรุงเทพไทยลุงโยดสายน้อยใช่ไหมโดนจับใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นคนกัมพูชามาฝั่งเราได้จับหรือเปล่าเราได้ทำอะไรหรือเปล่าแต่เขาอ้างว่าเขามาร่อนทองแต่สุดท้ายเส้นทางน้ำน่ะเขาดูจากดาวเทียมทำไมเส้นทางน้ำมันเปลี่ยนไปนี่คือการทำเส้นเขตแดนใหม่หรือเปล่าฝั่งกัมพูชาเขาทำอย่างนั้นหรือเปล่าติดตามในออนไลน์สำหรับทีวีขอบคุณครับประเทศไทยครับคุณศักดาครับคุณอนุครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับติดตามสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งที่ใช่ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นเลือกสิ่งพูดคนละ1 นาทีแล้วเราปิดรายการจบเลยนะครับ เพราะพี่เทพไทยเขารีบไปฮะเขารับงานซ้อนเขาคิวทองจริงเหรอ ใช่หรือเปล่าไม่รู้อยู่ไปถึง5 โมงเย็นไปเลยอันนะแต่อีกคนหนึ่งที่รีบไปคือคุณศักดาเขาจะรีบไปขึ้นคอนเสิร์ตถ้าใครทันนะฮะศักดาอินคาคนเนี้ยรีบผม2 ทุ่มนู่นได้อยู่ได้บีฟกันไป5 โมง5 โมง 15 5 โมง 20ได้แหมนึกว่าใจ6 โมง5 โมง 15ไม่ได้ห่างจากวิทยาลัยเท่าไหร่เลยไม่พอมาที่เนี่ยเรารู้เลยนะเขาต้องแบบคือเอาทุกเม็ดเช็ดทุกไม้อะเขาต้องเก็บละเอียดอ่ะแน่นอนต้องเก็บนิดนึงพี่นิดนึงอย่างนี้ต้องลาทั้งวันแบบที่จะให้ใครพูดอะมาที่ต้องลาทั้งวันเข้ามาก็ยากออกก็ยากหลักๆเลยรถติดเลยเข้าก็ยากออกไปที่นี่หมดสิทธิ์เข้าแล้วออกยากเอายังไงทีมงานถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็พิจารณาตัวเองนะเดี๋ยวผมจะพิจารณาตามผมจะพิจารณาการเมืองหน่อยดินี่เมื่อกี้ก็เปิดไว้ได้เดี๋ยวผมการเมืองแน่นี่การเมืองของเอากัมพูชาให้จบก่อนการเมืองจริงๆหลายคนบอกว่าเนี่ยทำไมเชิญคนแบบว่าขอแบบมีสาระหน่อยได้ไหมนี่แหละสาระทั้งนั้นนี่สาระอะไรจะตลกโปกฮาขนาดนี้วิเคราะห์อุจจาระกันเลยทีเดียวโอเคมันเป็นประเด็นเนื้อทำไงเอานะพร้อมไหมพร้อมมาได้เบอร์ได้5 4 3 2กลับเข้ามาครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับอยู่กันครบหน้าครบตานะครับแอดมินเพจ Thai Arm Force คุณอนันต์โยกสกุลนะครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระท่านที่ใส่สูทสีเทาๆแบบนี้หล่อเท่คุณศักดานพสิทธิ์นะฮะและอีกท่านหนึ่งครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระเช่นเดียวกันและท่านเป็นเจ้าสำนักเทพไทยไข่กระดกนะฮะคุณเทพไทยเสนพงศ์ฮะอยู่กันครบหน้าครบตาคุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์กันเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณคุณบีไลท์โลโก้นะครับที่โดเนทเข้ามาบริจาคเข้ามาให้กับช่องของเราซึ่งท่านสามารถที่จะบริจาคให้กับช่องเราได้นะครับตามกำลังตามความศรัทธาตามความสะดวกไม่บริจาคก็ไม่เป็นไรขอให้คอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจให้กับแขกรับเชิญของผมทั้ง3ท่านในวันนี้นะครับคุณบีไลท์โลโก้ขอบคุณมากๆนะครับกลับมาแล้วหลังจากที่คุณบีไลท์โลโก้เนี่ยหายไปนานมีช่วงหนึ่งเข้ามาบ่อยแล้วก็หายไปนานเข้าใจว่าเขาอาจจะไปฮอลิเดย์ตอนนี้กลับมาชมรายการแล้วนะฮะโดเนทมา2 วันติดขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณบีไลท์โลโก้นะครับการเมืองไทยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราวิเคราะห์ทุกมิติสำคัญบนโต๊ะตรงนี้แน่นอนนะครับแต่ผมอยากจะเอาเรื่องของกัมพูชาเอาให้จบก่อนนะฮะคุณผู้ชมโดนปริศนาเอาภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่จังหวัดสุรินทร์โดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอกาบเชิง
ปรากฏว่าชาวบ้านเขาไปเห็นแบบนี้ฮะบินไปบินมาแบบนี้ แต่ด้วยความเคารพนะคุณอนันตโยผมไม่แน่ใจว่านี่มันมีการฟาสต์สปีดหรือเปล่าทำไมลักษณะการบินโดรนเนี่ยปกติโดรนมันไม่ได้บินอย่างแบบน่าจะเร่งน่าจะเร่งสปีดใช่ไหมน่าจะเร่งสปีดใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรแต่เข้าใจว่านี่แต่โดรนแหละเพราะมันคงไม่ได้อยู่ดีๆมันคงไม่ใช่ผีกระสือมั้งแต่ไม่แน่ใจนะหรือผีกระสือจริงๆหรือเปล่าไม่รู้แต่ชาวต่างชาติบางทีก็งงว่าเฮ้ยนี่มันผีกระสือคืออะไร What is a ผีกระสือแต่อันนี้คือน่าจะเป็นโดรนชัดเจนนะฮะมันทำเอาชาวบ้านเขาระหวาดระแวงเลยนักท่องเที่ยวก็ไม่มาข้าวของขายไม่ได้ผีกล้าผีกล้าหรือผีกระสือนี่แหละอ๋อแต่ไม่ใช่แหละอันนี้โดรนแหละคืออย่างนี้แต่โดรนมันไม่แวบอ่ะเนี่ยอันนี้ต้องให้คุณอนันตโยต้องดูดีๆมันมีแวบอยู่อ่ะใช่ครับโดรนมันแวบอยู่แล้วแวบมันก็นี่โดรนที่มันมีไฟมันเป็นพวกโดรนแบบโดรนถ่ายรูปอะโดรนธรรมดาเราซื้อมันก็จะมีไฟแล้วก็บินก็แวบแต่จริงๆแล้วอะมันน่ากังวลเพราะว่าพื้นที่ตอนนี้ประกาศของ CAAT ก็ยังมีอยู่นะคือห้ามบินโดรนตอนในแนวชายแดนนั้นโดยทฤษฎีมันไม่ควรจะต้องมีโดรนบินก็มันก็มีโดรนบินซะแล้วอันนี้เราก็ต้องดูมันต่อไปแต่ว่ามันน่าจะเข้ามาลึกพอสมควรซึ่งถ้าโดรนเกรดคอมเมอร์เชียลแบบนี้ผมว่ามันคงบินข้ามภูเขาอะเป็น100 เมตรเข้ามามันคงลำบากก็อาจจะต้องไปดูก่อนอย่างแรกเลยอันนี้ลองไปดูพวกเดียวกันเองก่อนว่าเราบินกันเองหรือเปล่าคืออาจจะไม่ใช่แบบชาวบ้านก็ได้แต่แบบว่าบางทีก็คือทหารเราเนี่ยแหละฝึกบินโดรนฝึกนั่นหรือเปล่าแต่ถ้ามันไม่ใช่จริงๆก็ค่อยมาดูกันซะนั่นแหละถ้ามันไม่ใช่พวกเรานะอันนั้นก็น่าห่วงละเพราะว่าโดรนแบบนี้ถ้าเกิดเขามาปล่อยในประเทศไทยคือเข้ามาบินแล้วปล่อยประเทศไทยอ่ะมันก็แปลว่าชายแดนเรายังมีช่องโหว่อยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นโดรนที่บินข้ามมาจากฝั่งกัมพูชาได้จริงๆอ่ะก็ต้องมาดูว่าไอ้ระบบแอนตี้โดรนต่างๆไอ้ระบบรบกวนสัญญาณต่างๆอ่ะมันมีช่องโหว่หรือเปล่าเพราะว่ามันมาไกลพอสมควรอันเนี้ยมันสื่อได้หลายอย่างผมถือว่าไกลเพราะว่าถ้าเป็นโดรนที่แบบโดรนคอมเมอร์เชียลธรรมดานะจริงๆก็บินไม่กี่กิโลสัญญาณมันก็ควรจะหายแล้วยิ่งตรงนี้มันมีระบบแอนตี้โดรนที่รบกวนสัญญาณอยู่ค่อนข้างหนาแน่นอยู่แล้วทั้ง2ฝั่งเลยมันไม่ควรจะบินทะลุทะลวงมาได้ถึงขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยนั่นอนุมานได้ไหมว่าถ้ามันบินทะลุถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะบินทะลุทะลวงสัญญาณรบกวนต่างๆแสดงว่ามันต้องมีศักยภาพสูงมากนะอาจจะไม่ได้สูงมากก็ได้แต่มันอาจจะเจอช่องโหว่พอดีเพราะว่าไอ้ระบบแอนตี้โดรนเราบางทีมันก็ไม่ได้ออน24 ชั่วโมงมันต้องมีปิดบ้างมันต้องย้ายที่บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นแทคติกของเขาปกติแต่ว่าการที่เข้ามาแล้วเข้ามาได้2-3 ลำเลยอย่างเงี้ยแล้วก็บินได้อยู่ตลอดเนี่ยก็น่าห่วงเหมือนกันดังนั้นอย่างแรกอยากให้ไปตรวจสอบดูว่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบินกันเองหรือเปล่าหรือทหารบินฝึกหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็คืองานเข้าละจะเป็นโอเคแล้วตัดช้อยนะถ้าสมมติเป็นของเราฝึกกันเองทหารฝึกกันเองอันนี้ก็ไม่น่าเป็นของเท่าไหร่เพราะมันเป็นของเราเองเนาะถูกต้องมันฝั่งของเราแต่ถ้าเราตัดช้อยนี้ออกไปแล้วอยู่ดีๆมันเป็นโดรนของนิรนามอ่ะไม่ใช่ฝั่งเราอ่ะไม่ใช่ฝั่งเราก็ต้องฝั่งเขาแหละส่วนฝั่งเขาจะเป็นคนกัมพูชาเองหรือว่าจะเป็นรับจ้างอันนั้นก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่ถ้ามันเป็นฝั่งเขาบินมาตรงเนี้ยเข้ามาอย่างนี้คือเพื่อจริงๆผมรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างให้ดูนะฮะเรื่องการวางกำลังเรื่องการเคลื่อนกำลังซึ่งการเคลื่อนกำลังทางทหารเนี่ยมันก็จะแสดงเจตจำนงของฝั่งเราอะถ้าเกิดว่าเขาไปดูแล้วเห็นเราเคลื่อนกำลังเนี่ยเขาจะบอกเฮ้ยเราจะเตรียมปะทะหรือเปล่าหรือทางกลับกันเนี่ยถ้าเราย้ายฐานปืนใหญ่หรือที่ตั้งฐานจรวดอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการข่าวได้ว่าเขาจะยิงโจมตีอะไรเรามาพวกนี้เขาจะเป็นบัญชีที่จะอัปเดตเป้าหมายตลอดดังนั้นมันก็ต้องมีโดรนเข้ามาดูเรื่อยๆแหละซึ่งอันนี้คิดทางทหารนะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ถึงขั้นที่ว่าเขาบินมาได้ถึงขนาดนี้มันก็ผมว่ามันก็เหนื่อยนะเราต้องไปดูเลยแหละว่าเรามีช่องโหว่อะไรเข้ามาได้ยังไงใช่โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยถ้าโดรนบินข้ามภูเขาจากเขมรมาก็เรื่องนึงนะอันนั้นต้องเป็นโดรนประสิทธิภาพสูงหน่อยแต่ถ้าถึงขั้นที่ว่าเขาเอาแบบคนน่ะลักลอบช่องทางธรรมชาติแล้วมาอยู่ข้างๆเลยแล้วมาอยู่ข้างๆปล่อยแค่นี้เพราะโดรนดูแล้วผมก็มองไม่เห็นแล้วเพราะเราไม่มีใครมองเห็นนะแต่ถ้าเป็นโดรนที่ลำไม่ใหญ่บินได้ไม่กี่กิโลหรอกถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยิ่งเหนื่อยเหมือนกันว่าช่องทางธรรมชาติแปลว่าเรายังปิดไม่หมดนั่นแหละอันนี้น่ากังวลจริงๆแต่ต้องบอกงี้นะเราไม่ได้ยืนยันว่ามันเป็นโดรนชิ้นไหนอะไรยังไงและยังไม่ได้ยืนยันนะว่าตกลงมันคือมาจากฝั่งไหนยังไงเพียงแต่ว่าเราวิเคราะห์ว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยความเป็นไปได้มันคืออะไรก็คงต้องไปปิดช่องโหว่นะครับหาข้อเท็จจริงว่ามันตรงนั้นคืออะไรมันไม่รู้นะผมเชื่อมือในฐานสื่อสารของไทยนะคือผมว่าด้านเทคโนโลยีเรามันก้าวหน้ากว่าเขาเยอะแล้วมันตัดสัญญาณไหมมันร่วงระเนระนาดไปเหรอมันขนาดนั้นเหรอแสดงว่าฝั่งเราเหรอ
ผมว่าคุณน่าจะพวกเราลองกันกลางคืนมันลองวิชากันหรือเปล่า แล้วไงพวกชาวบ้านเห็นก็ถ่ายรูปตายคือมันอุปทาน ชาวบ้านนอนไม่หลับไงบอก ก็มันอุปทานอยู่แล้วไงคนชายแดนมันผวาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะผมเชื่อว่าถ้าบินแบบนี้เนี่ยนะฐานสื่อสารก็มีเครื่องมือทันสมัยกว่าไอ้พวกนี้เนี่ยไอ้กัมพูชาถ้ามีนะอย่างดีก็ประสิทธิภาพเท่ากับไอ้โดนพ่นยาในนาเกษตรประมาณนั้นแหละไม่รู้ผมไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าผมว่าประสิทธิภาพของกองทัพไทยมันเหนือกว่า10 เท่ามันตั้งสัญญาณตัดสัญญาณก็ร่วงนะบินปั๊บเนี่ยก็โดนตัดสัญญาณแอนตี้โดรนก็ร่วงแล้วมันไม่ใช่เหมือนกับไอ้ของไอ้ยูเครนนะไอ้ของยูเครนไอ้ของรัสเซียอะไรนั่นน่ากลัวอันนี้กัมพูชาคุณดูเครื่องบินไม่มีสักลำหนึ่งเขาอาจจะได้อาวุธที่เติมมาไงตั้งแต่รบครั้งที่แล้วที่สงบไปอาจจะเติมมาจากประเทศต่างๆประเทศ ใครมันจะเติมอย่างนี้ก็ต้องไปซื้อแล้วมันเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเอาสแกมเมอร์ก็โดนถล่มไปหมดแล้วแก๊งคอร์เซนเตอร์ก็หมดแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่มาสินค้าเกษตรก็ขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อมันเอาตังค์มาจากไหนฮุนเซนเนี่ยเอาตังค์มาจากตังค์รักษาเบาหวานยังไม่มีเลยพูดก็พูดไปคุณศักดานิดนึงแสดงความเห็นนิดนึงประเด็นโดรนแล้วสั้นๆวิธีการดูเนี่ยเราดูได้2 อย่างเห็นไหมว่าต่อประเด็นนี้ไม่มีผู้สื่อข่าวถามและไม่มีคำตอบจากโฆษกกองทัพประเด็นนี้นะเรื่องของโดรนเนี่ยสังเกตไหมฮะไม่มีอย่างที่คุณเทพไทยว่าที่อาจารย์ว่าเนี่ยโดรนเนี่ยน่าจะอยู่ฝั่งไทยและโดรนเนี่ยถ้าหากว่าดูจากฝั่งไทยสันนิษฐานแล้วนะน่าจะเป็นอย่างนั้นผมคุยกับแหล่งข่าวเรื่องนี้เนี่ยโดรนเนี่ยน่าจะเป็นของไทยนี่แหละก็ดูสถานการณ์ข้อตกลงของเขาเนี่ยในการหยุดยิงครั้งนี้เนี่ยให้ถอนกำลังออกจากโอสเมดหรือว่าจุดที่จะปะทะกันเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยข้างละประมาณทัก200ขึ้นไปครับเขาก็ถอยเราก็ถอยฉะนั้นในช่วงกลางคืนอันนี้เป็นโดรนเก็บภาพเป็นโดรนเพื่อเก็บภาพเพื่อจะดูว่าเขาเข้ามาขนาดไหนยังไงในขณะนี้ถ้าเป็นของเขาเข้ามาเนี่ยเขาตัดสัญญาณเนี่ยเขาสายสื่อสารล่วงเลยแถวนั้นมีหมดแถวบ้านผมเนี่ยติดทะเลเนี่ยจะมีสัญญาณนั่นอยู่เขาตัดเนี่ยโดนล่วงหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณศักดามองว่านี่น่าจะเป็นโดรนของฝั่งไทยกันเองใช่ครับเพื่อดูสำรวจก็น่าจะถ้านิดนึงถ้าเพิ่มจากพี่ศักดาอย่างที่ถ้าพี่ศักดาวิเคราะห์อย่างเงี้ยต่อไปฝั่งไทยผมว่าอันนี้ก็พลาดตรงๆเราอาจจะต้องจัดระเบียบกันบ้างเช่นเราจะต้องแจ้งเขาเรียกแจ้งไฟล์แพนต้องบอกนิดนึงต้องบอกก่อนคือถ้ามีปัญหาอะไรชาวบ้านถ่ายเราจะได้มีอะไรไปตอบชาวบ้านเนี่ยเพราะว่าชาวบ้านเขาพูดมาอย่างนี้นะฟังเสียงชาวบ้านครับตอนนี้ก็ให้รู้สึกว่าเขาจะให้เฝ้าระวังนะคะแล้วเป็นยังไงบางท่านเห็นว่ามีการยิงยั่วยุ2 ครั้งใช่ยิงยั่วยุก่อกวนเมื่อคืนก็เห็นมีข่าวว่ายิงก่อกวน2-3 นัดแล้วชาวบ้านเขากลัวไหมชาวบ้านเขาก็ไม่กลัวนะคะแต่เขาก็พร้อมที่จะออกเพราะว่าเขายิงปืนเล็กเขาก็พร้อมที่จะออกก็เราก็เฝ้าระวังเตรียมพร้อมตลอดเวลารอ SMS ค่ะรอ SMS มาเราก็ออกแล้วแม่ค้าตอนนี้เห็นว่าไม่ได้เอาของออกก็ไม่ค่อยกล้าเอาออกค่ะเพราะว่าถ้าตอนนี้ก็คุณผู้ชมนั่นก็เป็นชาวบ้านแสดงความคิดเห็นนะคุณผู้ชมเรื่องโดรนเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นที่ชาวบ้านฝั่งไทยนี้จะกังวลสักเท่าไหร่แต่เป็นยุทธการต่างงานอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมมีประเด็นกัมพูชาสัก 2-3 ประเด็นนะก่อนที่จะไปประเด็นการเมืองเพราะว่ามีคุณผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาแล้วผมชอบมากเลยนะครับเขาบอกว่าคุณธงชัยบอกว่าเราเหนือทางการทหารแต่อ่อนแอทางการเมืองเดี๋ยวได้วิเคราะห์กันอย่างเต็มที่นะฮะการเมืองของไทยนะคุณผู้ชมเอาเรื่องของกัมพูชาให้จบก่อนโดนตัดทิ้งไปนะอันนี้เราข้ามไปไม่ใช่ตัดทิ้งไปเราจบละอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมร่อนทองจำข่าวของลุงโยดได้ไหมฮะลุงโยดชาวไทยที่โดนกัมพูชาจับไปใช่ไหมแล้วก็ไปขึ้นกระบวนการยุติธรรมแล้วสุดท้ายมีการส่งตัวกลับมานะครับลุงที่เขาไปเก็บของป่าแล้วหลงไปในเขตประเทศกัมพูชาแล้วโดนทหารเขมรกักตัวไว้นะครับล่าสุดคุณผู้ชมทางไทยเราไปเจอคนกัมพูชาฮะล้ำเข้ามาในฝั่งไทยเหมือนกันแบบนี้ฮะในพื้นที่คลองน้ำใสอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วเนี่ยครับทหารไทยเราไปถามเหตุผลที่ล้ำมาเขาบอกว่ามาร่อนทองฮะไหนฟังหน่อยซิช่วงนี้แล้วก็เดินมามันร้อนเมื่อวานเขาบอกว่าไม่ขุดเลยไม่ใช่เหรอ
ทหารขาหนังขาเขาครับจับเขมรแอบมาขุดทองครับ ตะโคนี่บอกทางอลิกาไปดึงตะโคตาม ลิงโทรตามนี้ จะจับมันเก่ง จะอะไรมันกำลังร่อนมันจะร่อนแรมจะตรงนี้ผมไม่ตายคือจับได้ด้วย เมียเต้เต็มตอนนั้นอดทน คำถามคือถ้ามาร่อนทองจริงมันเข้ามาในเขตพื้นที่ไทยได้อย่างไร วันนี้เพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะก็ออกมาวิเคราะห์ครับว่าพื้นที่นี้มันอาจจะมีทองคำนะอาจจะมีพลอยอยู่นะครับทางเพจก็ได้โพสต์ภาพดาวเทียมและมีการระบุนะครับว่าในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมอันนี้น่าสนใจนะบอกว่าพื้นที่คลองน้ำใสเนี่ยมีการขุดทำให้เส้นทางน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยมันคดโค้งตามธรรมชาติของมันนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มันกลายเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยฮะคุณผู้ชมมันเป็นการขุดเพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางน้ำเปลี่ยนเส้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาหรือไม่นี่คือปี 2018 เห็นไหมฮะเพราะว่ามีการขุดเปลี่ยนเส้นทางน้ำอันนี้ปีไหนล่ะพี่น้องพี่ทีมงานช่วยดูนิดนึงเอาเป็นว่าคุณเทพไทยคิดว่าทางกัมพูชาจะมีการเข้ามาขุดเพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางน้ำเพื่อเปลี่ยนแปลงเขตแดนหรือไม่ครับ ไม่หรอกไอ้นี่มันคนทำมาหากินไงชาวบ้านมันก็มาร่อนทอง เราก็เห็นในที่ร่อนทองก็คงจะมาหากินมาร่อนทองกนิตาเราจับเรามันไม่เหมือนกับกัมพูชาเราไม่หยุ่มหยิมไงกัมพูชาลุงโยดไปหาผักกระเจียวอะไรเนี่ยผักกระเจียวเจียวมันจะกระเจียวผักกระเจียวผมฟังผิดผมก็นึกว่าผมฟังผิด ผมไม่รู้มันชื่ออะไรผักกระเจียวใช่ไหมไปหาผักกระเจียวอย่างเงี้ยไปหาอึ่งอย่างเงี้ยมันก็จับไงไอ้ของเรามันจะจับทำไมจับไม้เปลืองข้าวคุณดูดิมันข้างไอ้คลองหาดอะไรที่มันหนีเข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะที่มันทำงานเราจับแล้วก็ผลักดันกลับจับเราไม่ยึดเป็นตัวประกันหรอกเพราะว่าเกะกะใช่ไหมแต่ว่าของมันเนี่ยพอคนเดียวมันจะจับแล้วจับเป็นเงื่อนไขที่ต่อรองกับเราวัตถุประสงค์มันคนละอย่างไอ้ตรงเนี้ยนะถ้าหากว่าผมก็เสนอไปแล้วไงวันก่อนตั้งแต่รัฐมนตรีอนุทินนายกอนุทินเป็นนายกที่จะทำรั้วไงก็ผมเสนอไปแล้วว่าเอาตรงไหนนะรั้วเนี่ยมันยาว800 กว่าโลมันหลายตังค์ไงเอาเฉพาะหน้าก่อนเนี่ยอย่างตรงเนี้ยที่เป็นร่องน้ำเนี่ยขุดเลยแมคโครขุดคลองเลยทำเป็นคลองเขตแดนเลยเอาขุดเลยจะได้ไม่ต้องจบไม่ต้องมาดูคูกดเกี้ยวเซาะข้างโน้นข้างนี้อยู่กินตะลิงกันอยู่ขุดไปเลยไอ้ตรงไหนที่มันต้องใช้รั้วก็โอเคจำเป็นก็ต้องใช้รั้วไอ้หน้าผาคุณจะใช้ลวดหนามก็ใช้ลวดหนามตรงไหนที่กองกำลังไปตั้งค่ายได้ตั้งค่ายเรียงรายหมดเลยไม่ใช่ว่ากูตีเสร็จพอชนะเสร็จคุณก็มาอยู่ในบุรีรัมย์อยู่ในอำเภอเมืองไอ้พวกนู้นมาบุกก็มาอีกตั้งค่ายกันหมดเลยมีนโยบายไหนเป็นฝ่ายความมั่นคงก็กองทัพออกมาอยู่ตะเวนชายอยู่แถวแนวชายแดนให้หมดเลยในเมืองไม่ต้องในเมืองก็กองทัพก็ค่ายทหารก็เป็นสวนสาธารณะไปก็เปลี่ยนเป็นสวนสาธารณะไปไงเป็นสวนเรียนรู้อะไรก็ว่าไปแต่ว่าทหารก็มาอยู่ก็ไหนก็มาอยู่แล้วก็เขาตอนนี้เขาอยู่แล้วชายแดนเนี้ยนะให้เขาอยู่และได้มีที่พักพิงได้มีค่ายทหารมีกองทัพการส่งกำลังบำรุงมันจะได้เรียบร้อยไงไม่จะไปอดอยากอยู่ไงโอเคก่อนที่ผมจะไปทั้งสองท่านนะฮะคุณเทพไทยเอานิดนึงคือแบบเนี้ยเข้ามาในพื้นที่ไทยถูกต้องไหมฮะแต่พื้นที่ไทยประธานไทยอยู่ใช่พอเป็นเราปุ๊บเขาจับแล้วก็เอาเป็นเงื่อนไขบอกว่านี่ไงเข้ามาในพื้นที่เราเพื่อที่จะเอามาอ้างใช่ไหมกับชาวโลกบอกว่าเนี่ยคนไทยเข้ามาในพื้นที่เขตแดนไทยซึ่งทั้งที่มันก็อาจจะเป็นเขตที่ยังไม่ชัดเจนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ทำไมของเราไม่จับแล้วเราผลักดันออกไปซึ่งเราก็มักจะทำอย่างนี้ผลักดันออกไปคือเอาอย่างนี้คือปัญหาของเรานะคนไทยกับคนเขมรเนี่ยค่ามันต่างกันไงคือคนเราเนี่ยถูกจับไปสักคนเราต้องไปเอาคืนมานะแม้กระแสมันกดดันนะรัฐบาลอ่ะมันต้องคืนของมันจับมาเลยจับมากี่คนกระแสมันจะกดดันเจ้ายิ่งชอบกลับมาเลี้ยงให้มาเลี้ยงข้าวคนกัมพูชาคุณเห็นไอ้ตอนไอ้ทหารที่ถูกจับเป็นเฉลยศึก20 กว่าคนไหม10 กว่าคนมันไม่อยากกลับด้วยซ้ำไปอ่ะมันอยากจะอยู่เมืองไทยแล้วก่อนที่จะส่งกลับหมดทำฟันให้มันเรียบร้อยด้วยนะเห็นไหมมันบอกมันขอทำฟันก่อนคือมันคนละคุณภาพคนมันคนละเรื่องกันแล้วผู้นำเขากับผู้นำประเทศไทยมันคนละเรื่องกันคุณโอเคคุณอารานิโอคิดยังไงในประเด็นนี้ที่เขามาร่อนทองแล้วก็ไอ้ที่แบบว่าขุดเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมันเปลี่ยนเส้นทางน้ำมันเป็นไม่ได้ไหมอาจจะตีเนียนหรือว่าเป็นแค่แบบธรรมชาติที่เขาเข้ามาพยายามหาของมีค่าผมว่าน่ากรณีนี้เฉพาะกรณีนี้น่าจะธรรมชาติเพราะดูลักษณะท่าทางแล้วสระแก้วมันก็มีสายแร่สำคัญจริงๆ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ดูแล้วไม่น่าจะเป็น ไส้ศึกไม่ใช่ไส้ศึก เพียงแต่ที่อาจารย์พูดผมมานั่งคิดนะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีเนี้ยลุงโยเราไปล้ำที่กัมพูชาเขาจับใช่ไหมดำเนินคดีเราควรจะมีการดำเนินคดีบ้างคือไม่ต้องจับขังนะการดำเนินคดีเพื่อยืนยันว่าตรงนี้เป็นอธิปไตยของไทยและเป็นเราบังคับใช้กฎหมายมันก็จะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าวันหนึ่งคนกัมพูชาล้ำเข้ามาถูกดำเนินคดีตรงนี้เพราะเขาก็ทำกับเราแบบนี้ใช่ถูกต้องเราจับมาแล้วผลักความหนาแน่นของหลักฐานในทางประวัติศาสตร์มันไม่หนาแน่นเท่าเราจับส่งฟ้องศาลหรอกซึ่งจับส่งฟ้องศาลมันไม่ได้เป็นเดือนเป็นปีหรอกแป๊บเดียวก็ส่งฟ้องศาลเสร็จปุ๊บมีหลักฐานปุ๊บก็ผลักดันจับใช่อย่างเก่งก็เลี้ยงไปสักอาทิตย์นึงไม่ได้สาระขนาดนั้นแต่ผมว่าเราน่าจะต้องเปลี่ยนวิธีการจัดการชายแดนบ้างนะฮะอันนี้น่าคิดนะเพราะว่าเราจะได้อย่างน้อยสุดยืนยันการใช้กฎหมายแปลว่าเราใช้กฎหมายไทยที่นี่ได้ก็แปลว่าเป็นแผ่นดินไทยอันนี้น่าคิดคุณศักดาเห็นด้วยในประเด็นนี้ไหมฮะเพราะจริงๆมีคนถามมาเยอะเหมือนแล้วเราจับเขาบ้างปะล่ะเราจับเขาบ้างปะล่ะไม่เห็นจะจับเลยผลักดันอย่างเดียวทำไมไม่จับ2 ประเด็นก่อนนะก่อนที่จะจับหรือเปล่าแล้วผลักดันอะไรยังไงเนี่ยผมพูดด้วยเขตแดนหน่อยบ้านผมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสระแก้วห่างกันแค่200 กว่าโลเองแต่สระแก้วมันติดกับพัทบองนะติดกับกัมพูชาเลยนะโดยที่มีอะไรไหมว่าพอฝั่งไทยเนี่ยเขาเรียกว่าบ้านคลองหาดครับเพราะบ้านคลองหาดแล้วก็มีแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำที่เขาว่าอันนี้นะก็คือแม่น้ำใสเนี่ยเป็นเส้นแบ่งเป็นเส้นธรรมชาตินะแม่น้ำเนี่ยเป็นระหว่างไทยกัมพูชานะอยู่ระหว่างพัทบองกับคลองหาดของจังหวัดสระแก้วฉะนั้นประเด็นแรกก็คือการที่เขาดูท่วงทำนองท่าทีของกัมพูชาจะมาทางลบทางบวกอะไรก็แล้วแต่สันนิษฐานว่าเข้ามาในเส้นแม่น้ำเนี่ยเป็นเส้นแบ่งแดนมันอาจจะลุกล้ำก้ำเกินหลงพัดอะไรได้เหมือนลุงโยชน์ได้ใกล้เคียงฉะนั้นอันนี้ก็ต้องตรวจสอบไปดีเพราะว่าเราจะเอาเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ผมให้ความสำคัญในเรื่องความมั่นคงตรงนี้นะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประเด็นเพราะเป้าหมายของเขาต้องการยั่วยุเอาเหตุเล็กๆเพื่อมาประเด็นในการตอบโต้ผ่านสื่อผ่านนู่นนี่เราอะไรก็ว่าอยู่แล้วประเด็นที่1ส่วนประเด็นที่2เนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยกฎหมายไทยเนี่ยมีแค่ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นคนที่ได้รับอนุญาตเข้ามาในเขตแดนในดินแดนของประเทศไทยโดยการขออนุญาตจากกระทรวงต่างประเทศกฎหมายไทยให้ดำเนินการและผลักดันนั่นเองนี่คือกฎหมายไทยนี่กินกฎหมายมันเป็นอย่างนี้มันต้องไปแก้ที่นี่ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับเอาลักลอบเข้าประเทศได้ไหมไทยอย่างเงี้ยข้ามแดนมาแล้วได้ก็ลักลอบไม่ได้รับอนุญาตก็คือได้ลักลอบที่นี่ลักลอบปั๊บเนี่ยก็ลักลอบเข้ามาอยู่ในประเทศโดยไม่มีได้รับการอนุญาตอะไรก็ต้องดำเนินคดีพอดำเนินคดีแล้วเนี่ยก็ผลักดันออกไปกฎหมายบังคับอย่างนั้นนะถามว่าดำเนินคดีทีนี้ปัญหาอยู่อย่างนี้ว่าเราจะร้องขอต่อประเทศของเขาเนี่ยว่ามารับตัวไปแล้วกลับไปดำเนินคดีของประเทศคุณเอาไหมหรือถ้าคุณไม่รับตัวกลับไปฉันในฐานะประเทศไทยจะดำเนินคดีคนของคุณนะเนี่ยมันเป็นข้อตกลงทีนี้เวลามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยกรมราชทัณฑ์ต้องดูแลต้องมาผลักดันเอาเข้ามาขังทำไมต้องเสียค่ากินค่าน้ำค่าอาหารค่าเสื้อผ้ามันก็เกิดการเจรจาไงไม่ใช่การบังคับทางกฎหมายใช้กระบวนการเจรจาเพื่อยุติมารับไปไม่มีใครอยากเลี้ยงคนของชาติอื่นโดยเอามาขังประเด็นมันแย่งน้ำแย่งอากาศแย่งอาหารเหมือนที่คุณเทพไทยพูดไงไม่อยากเอามากลับไปเราไม่ต้องการใช่ป่ะคือถ้าระยะยาวคุณทินถ้าระยะยาวนะเอาไว้เป็นหลักฐานนะจับปั๊บบันทึกทำไปแล้วก็เก็บข้อมูลไว้เพราะอะไรเพราะวันข้างหน้าเราไม่รู้ไงกับเขมรเราต้องสู้กันอีกหลายปีมันจะอ้างไงก็เหมือนกรณีลุงโยดเนี่ยถ้าไปจับปั๊บแล้วมันบันทึกไว้แล้วว่าที่มันจับเนี่ยในที่แผ่นดินเขาแล้วลุงโยดเซ็นรับรองมันเก็บไว้เราก็ต้องทำแบบนี้กับเขาพอวันข้างหน้าเวลามันจะสู้ไปขึ้นศาลมันอ้างหลักฐานเนี่ย5 ปี 10 ปี 50 ปีมันเหมือนอะไรล่ะมันเหมือนกับหนองจานไงที่มันมาอยู่ไงในที่ประเทศไทยไงแล้วมันก็จะครอบครองปรปักษ์มันบอกนี่ที่ของมันไงเพราะเราไม่มีหลักฐานไปยืนยันนี่ถ้าเรามีหลักฐานหนังสือที่ UN นะกาชาติสากลขอมาไหว้เขมรแดงลี้ภัยมาแล้วเราอนุมัติเราหลักฐานเนี่ยมาตบหน้ามันมายันมานี่ของเรามึงมาอาศัยอยู่ไปก็จบไอ้นี่เพราะฉะนั้นระยะยาวเนี่ย
ทำไว้หลักฐานแล้วก็ไล่กลับไป ไม่ได้แย้งนะขอนิดหนึ่งท่านว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีข้ออ้างหรือว่าข้อต่อสู้อะไรก็แล้วแต่ผมให้น้ำหนักไปอยู่ที่ว่าข้ออ้างว่าเขาเข้ามาเพราะพลัดหลงเขามาหาแร่หาอะไรจะฟังขึ้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยพอเขาเข้ามาปั๊บเนี่ยมันเรื่องมีความกระทบกระทั่งเรื่องเขตแดนเรื่องการแบ่งปันทรัพยากรกันเนี่ยระหว่างไทยกัมพูชาอยู่มันก็เกิดกลายเป็นประเด็นแต่ถ้าหากอีกกรณีถ้ายกแล้วจะเห็นชัดเจนคุณดูเห็นไหมคุณวีระไปวีระไปเนี่ยกัมพูชาไม่ส่งกลับนะกัมพูชาขึ้นฟ้องศาลและขังไว้เลยนะจนไทยต้องไปขอกลับมาเห็นไหมทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมันมีความเป็นไปได้นะเพราะเขามาเขามาแร่เขามาหาล่อนทองในแร่ในแม่น้ำใสที่มันเป็นแม่น้ำกั้นระหว่างไทยกัมพูชาเป็นไปได้งั้นอย่าให้เป็นประเด็นเลยไปดำเนินคดีแล้วเป็นอย่างนั้นแต่เหตุผลกรุงเทพไทยก็ใช่แต่มันจะกลายเป็นเข้าทางหรือเปล่าถ้ามองอีกมุมนึงนะที่กัมพูชาอยากจะหาเรื่องยิงปืนอะไรอย่างนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วซึ่งกัมพูชามองมันเหมือนของคุณคนไทยเนี่ยพี่วิดาสงฆ์มุมคิดเนี่ยที่ล้ำเข้าไปเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นแค่ในพื้นที่เนี่ยกัมพูชาบอกไม่ใช่เขายึดไว้เลยเนี่ยนะอันนั้นมันเข้าทางเขาเพราะเขาต้องการที่จะเอาให้เกิดการยั่วยุเพื่อเป็นประเด็นทางการเมืองระหว่างประเทศอยู่แล้วเขาเลยกล้าขังเลยไม่สนใจกินน้อยกินมากไม่เหมือนคุกไทยคือผมว่าไม่ว่าจะทำอะไรกับกัมพูชานะเราประมาทไม่ได้และรอปล่อยปละละเลยไม่ได้ต้องมีหลักฐานไว้หมดวันนี้ไม่ได้ใช้วันข้างหน้ามันต้องใช้ก็ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เขามีการบันทึกไว้หรือเปล่าสิคุณเทียบลงบันทึกประจำวันก็น่าจะต้องมีลงบันทึกมีเจ้าหน้าที่มีอยู่แล้วครับเจ้าหน้าที่ทหารไปเนี่ยก่อนจะปล่อยไปเนี่ยเขาต้องเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดำเนินการอยู่แล้วมันไม่ฉะนั้นทหารแล้วจะผิดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบไปคุณไปปล่อยได้ไงต้องมีการบันทึกไว้แสดงว่าก็ดีถ้ามีบันทึกไว้ก็นั่นแหละก็มันต้องมีเชื่อว่าในกระบวนการต้องมีผมกลัวว่าเป็นตะเพิดไล่ไปไล่ไปเงี้ยจะมั้ยง่ายๆไงไปไม่มีเรื่องอย่างนี้ภาษาเขาเรียกเป่าคดีอย่างเงี้ยเป่าคดีถ้าเป่าคดีจะเป็นข่าวได้ไงถ้าเป็นข่าวอย่างนี้แล้วไม่ควรเป่าก็ต้องบันทึกว่าและเห็นสมควรที่จะใช้มาตรการในการผลักดันกลับเป่าคดีนี่มีเยอะนะประเทศไทยเป่าคดีมีเยอะใช่ไหมคุณกำลังจะเป่าคดีวัวสวอยู่ ตั้งกรรมการชุดที่21แล้วก็จะเป่าด้วยกันยุทธ31อยู่ตั้ง31มาเป่า21อยู่ใช่ไหมนั่นก็เป่ามันเป่าต้องออกแรงเยอะนะเพราะอนุกรรมการชุดที่21บอกว่าคุณอย่าไปสื่อสารมากเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าคุณเนี่ยคือจ้องที่จะล้มสีน้ำเงินอย่างเดียวยิ่งคุณใส่สีชมพูนี่เขาเห็นเลยคุณไม่ใช่สีน้ำเงินไม่สุดท้ายสีชมพูก็ไปอยู่สีน้ำเงินผมสีน้ำเงินไม่ได้วันนี้นี่ผมสีน้ำเงินนะสุดท้ายสีชมพูไปอยู่สีน้ำเงินสีน้ำเงินดูดชมพูไปหมดทั้งภาคชมพูคือชาติไทยพัฒนาไงดูดไปทั้งภาคจะเรียกว่าดูดแล้วเขาเชิญมาร่วมงานกันเหรอเขาบอกมาอยู่ด้วยกันแล้วทำงานได้ใช่ท่านบรรหารเคยใช่ไหมเคยบอกกับคุณอนุทินไว้ไงจะไปพูดว่าทำได้ไม่ได้คุณวราวุธยังโดนรัฐมนตรีคมนาคมบอกว่าท่านคงลืมไปว่าท่านอยู่อุตสาหกรรมท่านไม่อยู่สิ่งแวดล้อมแล้วมันก็พูดถึงเรื่องของสวผมขอเนี่ยนิดนึงนะฮะอันนี้กัมพูชาผมขอไปต่อในการเมืองไทยนิดนึงคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เองนะฮะคณะสวนำโดยคุณพิสิทธิ์อภิวัฒนาพงศ์เป็นโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาพร้อมด้วยสว89คนเลยนะคุณอันเลโยคุณศักดาคุณเทพไทยแถลงประนามกรณีคุณเท้งณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งท่านเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนและหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านโพสต์ Facebook ระบุว่าสังคมการเมืองไทยยังอยู่ภายใต้ระบอบสีน้ำเงินที่ถือกำเนิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญ 60 ซึ่งเป็นมรดกของการรัฐประหารพร้อมย้ำว่าศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระและวุฒิสภาพร้อมจะใช้อำนาจอย่างช่อฉนบิดเบือนมีโพสต์นี่ท่านเท้งโพสต์ไว้อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมฟังเสียงเขาหน่อยไหมมาฟังครับสังคมไทยยังคงอยู่ภายใต้ระบอบการเมืองที่ยังคงกัดกินอนาคตของประเทศไทยอยู่ในปัจจุบันภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 พวกเขาได้จัดวางสถาบันการเมืองและระบบกฎหมายขึ้นมาใหม่เพื่อทำให้ประโยชน์ของ
ชนชั้นนำอยู่เหนือกว่าประโยชน์ของประชาชนคนส่วนใหญ่ในประเทศ ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 60 คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ใช่เน็ตของคุณผู้ชมนะครับที่มันกระตุกฮะคือไฟล์ภาพของเรามีปัญหานิดนึงขออภัยกระตุกนิดนึงนะฮะแต่ใจความเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมโดยคุณพิสิทธิ์เนี่ยซึ่งเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการนี้นะฮะท่านบอกงี้เลยนะครับบอกว่าคุณณัฐพงศ์คุณต้องแถลงขอโทษต่อวุฒิสภาหากไม่ดำเนินการภายใน3 วันจำเป็นจะต้องดำเนินคดีทางกฎหมายของคุณกับคุณนะฮะฟังเสียงคุณพิสิทธิ์นะครับทำแถลงข่าวในกรณีของท่านณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแถลงข่าวให้ร้ายกับสมาชิกวุฒิสภาและก็องค์กรวุฒิสภานะครับในการนี้คณะสมาชิกวุฒิสภาขอแถลงข่าวต่อประชาชนและสังคมเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องว่าข้อความดังกล่าวของนายณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิไม่เป็นความจริงซึ่งสมาชิกวุฒิสภาขอประณามว่าเป็นพฤติกรรมที่เลวร้ายที่สุดและขอเรียกร้องให้นายณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิแถลงการขอโทษต่อวุฒิสภาหากนายณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิไม่ดำเนินการภายใน3 วันสมาชิกวุฒิสภาจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายผมคงต้องย้อนถามท่านณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิเช่นกันครับว่าท่านมีเจตนาที่อยากจะแก้ไขจริงหรือไม่เพราะอะไรครับเพราะเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญมาตรา256ก็ได้เขียนชัดเจนระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องใช้เสียงของสมาชิกวุฒิสภา1 ใน 3แต่ทุกครั้งท่านมันจะโจมตีสมาชิกวุฒิสภาโดยตลอดแล้วถามว่าสมาชิกวุฒิสภาในนี้จะคิดเห็นอย่างไรผมไม่ทราบแต่ว่าการที่ท่านมาโจมตีแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าท่านถ้าอยากแก้จริงๆท่านควรจะใช้การแถลงหรือการที่ไม่ควรจะมาใส่ร้ายป้ายสีกับสมาชิกวุฒิสภาเช่นนี้ครับอ้าวตกลงท่านแถลงแบบนี้คุณเทพไทยสรุปสุดท้ายคุณเท้งคุณอยากแก้รัฐธรรมนูญหรือเปล่าล่ะข้อที่1ข้อที่2นะครับเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันเลวร้ายที่สุดเลยนะแถลงขอโทษด่วนขณะที่สวอีกท่านหนึ่งก็ออกมายืนกรานแล้วบอกว่าเธอไม่ใช่สวสายสีน้ำเงินใดทั้งสิ้นก็คืออาจารย์นันทนานันทวโรพาสท่านก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าขอส่งเสียงไปยังสวสีน้ำเงินทั้งหลายว่าไม่มีใครทำลายเกียรติภูมิของพวกคุณได้นอกจากสิ่งที่พวกคุณทำตัวของคุณเองอย่าเที่ยวไปฟ้องปิดปากหรือว่าสแลปเนี่ยนะครับใครต่อใครอีกเลยแค่นี้ประชาชนก็เอือมระอาต่อพฤติกรรมของพวกคุณมากพอแล้วเอาละคุณเทพไทยมองยังไงคุณศักดามองยังไงคุณอนันต์โยบอกว่าเฮ้ยขอวิเคราะห์แค่กัมพูชาได้ไหมเดี๋ยวผมขอก่อนขอก่อนเลยเพื่อนผมขอก่อนคือเอาตรงๆเลยนะผมถามคนที่คอมเมนต์ก็ได้คอมเมนต์กันมาหน่อยฟังท่านสวแถลงอ่ะเชื่อเปล่าว่าเขาไม่สีน้ำเงินจริงเอาแค่นี้เอาประชาชนเราไม่ต้องแบบคุณเท้งไม่ต้องอะไรอ่ะเอาแค่นี้แหละถ้าประชาชนเชื่อก็โอเคคุณฟ้องคุณเท้งไปเลยแต่ถ้าประชาชนไม่เชื่อผมว่าท่านสวต้องกลับไปดูตัวเองว่าถ้าประชาชนไม่เชื่อมันเพราะอะไรเอาจริงๆท่านระดมกันนะ80 กว่าคนนี่เยอะนะ89 คนถ้าตอนประชุมท่านระดมได้อย่างนี้มันก็น่าจะอลังการกว่านี้นะตอนไม่ใช่เห็นเวทีหลงๆเหลงๆอ่ะแต่ว่าก็ตอนประชุมทีไรอ่ะมันโหวตกันไปทางเดียวกันดูเป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยมันดูแล้วแบบมีภารกิจไงระดมแค่นี้ทำได้หมดอันนี้คือถามใช่ไหมถามประชาชนว่าคิดยังไงคิดยังไงโอเคคิดยังไงก็ผมว่านั่นแหละคือคำตอบและว่าควรเชื่อหรือเปล่าโอเคเอาไงพี่ศักดากับพี่เทพไทยพี่เทพไทยก่อนพี่เทพไทยก่อนอะไรก็นี่คือผมว่านะยังไงฮะพูดแบบตรงไปตรงมานะแบบภาษาชาวบ้านว่าเข้าใจง่ายๆหน้าด้านพี่เทพไทยอย่าหาเรื่องให้รายการของไม่เถียงได้ไหมกระจกตรงพี่จริงๆนี่มา80 กว่าคนหายไป70ปกติ150สวสีน้ำเงินเนี่ย150โอ้ยนี่คุณจะไปกล่าวหาเขาเป็นสวสีเดี๋ยวเขาก็ฟ้องคุณหรอ150ไม่ใช่แต่เขาฟ้องคุณไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราไม่พยานได้เลยเหนื่อยแล้วอาจารย์นายกไม่ต้องถามเลยมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าสวชุดนี้มันหัวถ้าหากเขาจะฟ้องนะผมจะเรียกพยานหลักฐานจากDSIเพราะDSIเขามีผังเส้นทางการเงินทั้งหมดเขามีผังว่าไปพบกันที่โรงแรมไหนผังก็ใครโหวตได้ใครเขารู้กันหมดจะปิดฟ้าด้วยฝ่ามือมันไม่ได้หรอกผมพูดมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวเขาจะเป่าโอ้ยเป่าอะไรผมพูดมาตั้งนานแล้วแต่บางเมืองเทงก็พูด
เทงมันเป็นพรรคไง เขาก็จะฟ้องปิดปากเทงคือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันการเมืองไทยเนี่ยนะรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยที่เขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงเนี่ยนะมันเป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจของคสช.หัวใจของการสืบทอดอำนาจของคสช.ก็คือการตั้งสว.มาจากคสช.และให้สว.โหวตเลือกนายกได้ซึ่งมันขัดต่อหลักการประชาธิปไตยอยู่แล้ว คนแต่งตั้งมาเลือกได้ไงใช่ไหมแล้วก็แต่งตั้งองค์กรอิสระได้ทั้งหมดมันเลยทำให้เกิดการสืบทอดอำนาจผ่านกลไกของรัฐธรรมนูญปี 60 เพียงแต่การเลือกตั้งปี 62 คุณก็เห็นนี่ลุงตู่เสียงปริ่มน้ำตั้งรัฐบาลแทบจะไม่ได้ก็ต้องเอาสว.โหวตไงก็เลยชนะตั้งได้พอปี 66 ฝ่ายอนุรักษ์นิยมมันแพ้หลุดลุ่ยไงมันแพ้ฝ่ายเสรีนิยมหลุดลุ่ยเอาสว.มาโหวตมันก็ไม่ชนะไงพอไม่ชนะมันก็อ่อยเหยื่อโดยให้ระบอบทักษิณพรรคเพื่อไทยก็กระโดดข้ามขั้วมาจูบปากกับอนุรักษ์นิยมไงพอรัฐธรรมนูญฉบับ 60 สว.หมดอำนาจไปมีผู้มีบารมีทางการเมืองของสีน้ำเงินคนหนึ่งฉลาดหลักแหลมฉลาดกว่าใครในปัตตภีนี้คิดไงว่าถ้ากูจะคุมการเมืองได้กูจะรวบรวมการเมืองได้เนี่ยกูต้องเอาสว.มาเป็นของกูให้ได้อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เขียนกฎหมายคิดว่าตัวเองฉลาดไงใช่ไหมเพราะอะไรเพราะสว.ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งแต่งตั้งก็มาแล้วล้มเหลวแต่งตั้งหมดนะล้มเหลวเลือกตั้งหมดรัฐธรรมนูญ 40 ก็ยังล้มเหลวแต่งตั้งใหม่ปี 50 รัฐธรรมนูญ 50 แต่งตั้งครึ่งหนึ่งเลือกตั้งครึ่งหนึ่งก็ยังล้มเหลวอีกคุณมีชัยก็บอกว่าเที่ยวนี้เอา20 สาขาอาชีพเลยอาสาอาชีพละ10 คนแล้วมาเลือกควายกันคราวนี้แหละมันจะได้สว.ที่มีคุณภาพแต่ว่าผู้มีบารมีคิดการไกลไงแกบอกมันง่ายแม่กูมาคุมสว.เด็ดจัดผังสว.เลยมาโหวตกันเลยแล้วก็ตั้งเลยมึงหน้าที่โหวตจ่ายไปเลย 50,000 ใช่ไหมเอาอันนี้รอบ2มาถึงจังหวัดจ่ายไป100,000มาถึงระดับชาติจ่ายไปเลย200,000ฟิกไปเลยมึงหน้าที่โหวตเตอร์อย่างเดียวนะอันนี้คือคนที่จะเป็นสว.ถามว่าสีอื่นทำไหมสีอื่นก็ทำนัดแนะกันเหมือนกันว่าจะโหวตกันแต่ว่าสีอื่นเนี่ยระบบมันไม่เหมือนกับสีน้ำเงินไงสีอื่นพอเข้ามารอบลึกๆทุกคนมันอยากจะเป็นไงบอลคุณจะเห็นมีข่าวในไลน์บอกว่าเขาส่งไลน์กันไว้เลือกคนนี้สาขานี้เลือกคนนี้สาขาเลือกคนนี้ไอ้คนที่ครับเฮ้ยได้ไงกูก็เป็นได้นี่ว่ามึงมาวิปกูเลยวงแตกแต่ว่าของสีน้ำเงินเขาไม่วงแตกเพราะเขาฟิกกันว่าใครควรทำอะไรถามว่าใช้เงินเท่าไหร่ถ้าไปดูจากนี้รายใช้เงินประมาณ400 ล้านถามว่า400 ล้านได้สว150 คนคุ้มไหมมันคุ้มเพราะอะไรเพราะเลือกตั้งสสเนี่ยหมดกันคนละ100 ล้านอันนี้ตั้งกับสส4 คนเองแต่คุณได้มาได้150ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่เวลาคุณได้สวมาคุมอำนาจคุณก็คุมกระดานการเมืองได้หมดเพราะอะไรเพราะสวมันคุมมันเลือกองค์กรอิสระตอนนี้องค์กรอิสระเปลี่ยนผลัดใบไปเรื่อยๆใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นองค์กรอิสระที่มาจากสวสีน้ำเงินวันนี้สภาบนสวเป็นสีน้ำเงินสภาล่างพรรคสีน้ำเงินเป็นรัฐบาลสีน้ำเงินต่อไปองค์กรอิสระก็สีน้ำเงินหลังจากนั้นก็คุณคอยดูก็แล้วกันรัฐธรรมนูญที่จะออกมาเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินมันสีน้ำเงินกันทั้งประเทศอย่างนี้นะฮะชัดเจนเนี่ยถ้าคุณพิสิทธิ์จะติดต่อคุณเทพไทยมาก็สามารถได้เลยนะฮะ คุณพิสิทธิ์นะครับท่านโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาพร้อมกับสวไปให้ความรู้ใช่ไหม89 คนใจผมไปให้ความรู้ใช่ไหมผมไม่รู้แล้วครับว่าเขาจะมาไงอะไรนะทีมงานอะไรนะอ๋อมีหมายสารแขวนไปแล้วมาเลยมีหมายมาแขวนแล้วผมกลัวอะไรทนายศักดาผมอยู่นี่ไงกำลังผิดอะไรฟังอดีตนักการเมืองนี่คนนี้นี่ไม่นักกฎหมายเป็นทนายไม่หมายเก่ายังไม่รับเลยจะมาอีกแล้วเมื่อเช้าคุณเห็นประธานศาลฎีกาให้สัมภาษณ์ไหมล่ะอ๋อใช่ประธานศาลฎีกาบอกแล้วว่าจะฟ้องปิดปากไม่ได้จะเอาศาลเป็นเครื่องมือมาฟ้องปิดปากไม่ได้ถ้าเขาวิจารณ์โดยสุจริตใจโดยบริสุทธิ์นี่ประธานศาลฎีกาพูดแล้วใครจะมาฟ้องอ่ะ
ก็ต้องไปพิสูจน์ว่าสิ่งที่พูดมันสุจริตใจหรือเปล่า ว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีใส่ข้อมูลนั้นเป็นเท็จหรือเปล่า ถูกต้องไหมฮะอันนี้ผมไม่ได้ว่าคุณใส่ร้ายป้ายสีแต่ต้องมีเหตุและผล หนึ่งมันสุจริตเพราะอะไร เพราะผมไม่ได้สังกัดพรรค โอเค ผมไม่เล่นการเมืองแล้ว ผมเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอิสระ โอเค เพราะฉะนั้นผมก็อิสระฟรีดอมเต็มที่ โอเค อีกคนนึงก็อิสระเหมือนกัน ก็เอาเลย เคยอยู่พรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะ อิสระท่านฮะตกลงยังไงครับ ท่านนักกฎหมายผมเห็นท่านหน้าท่านตึงเครียดมากระหว่างที่คุณเทพไทยวิเคราะห์แสดงว่าท่านกังวลอะไรบางอย่างหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ไม่ผมกลัวว่าหมายมันจะมาในระหว่างที่รายการยังจับไม่จบไงคือหมายตำรวจมาก่อนว่าเห็นว่าเขาพูดตรงอ่ะพูดจริง มารุนแรงมาเร็วด้วยนะฮะ เริ่มต้นพูดมันผิดอะไร ถูกคือถูกต้องนะที่เขาพูดเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ครับประเด็นแรกถ้าเราจะย้อนรอยไปเนี่ยนิดเดียวสั้นๆว่าเห็นไหมตอนนั้นสวคนก็พูดกันหนาหูไปเรื่อยๆว่าสวสีน้ำเงินครับผมไม่เห็นมีสวคนไหนออกมาเดือดร้อนเลยว่า ตัวเองเป็นสวสีน้ำเงินเพราะชั่วโมงนั้นเนี่ยยังไม่มีใครพูดว่าสวสีน้ำเงินมันเป็นประเด็นยังไงเสียหายยังไงน่าอับอายยังไงกับชื่นชอบด้วยซ้ำไปในขณะนั้นนะจนกระทั่งต่อมาเนี่ยมีการร้องเรื่องการที่มาของสวนี่มีการหัวกันหลักฐานอะไรเนี่ยไปจัดที่โรงแรมไหนไปลงคะแนนยังไงมีเส้นสายทางการเงินการตั้งผู้ช่วยของสวที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยขนเงินกลับไปไอ้ที่หัวใช้เงินในการหัวแล้วได้มาจนทุกวันนี้เนี่ยคืนทุนไปหมดแล้วครับเทียบไทยรู้ดีว่าเงินเนี่ยทุนเนี่ยที่คืนไปเนี่ย400 กว่าเนี่ยไปอยู่ที่ไหนประเด็นมันมีอย่างนี้จำได้ไหมคนไหว้สวยอ่ะก็ขออนุญาตเอ่ยแล้วกันนะคนไหว้สวยมีคนไหว้สวยหลายคนแล้วคุณขออนุญาตเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะคุณขออนุญาตเอ่ยแล้วมันคุณเป็นนักกฎหมายนะคุณเป็นทนายนะคุณขออนุญาตเอ่ยนี่คุณต้องคิดถึงคนรอบข้างตรงนี้เลยนะคิดถึงคุณอนันต์โยกับผมเลยนะไม่แล้วก็จะให้คุณเอ่ยไงแต่บอกไปประเทศไทยก็เอ่ยร้อยตำรวจเอกปิยะลักษณ์สกุลคนนี้คนไหว้สวยไหว้กับท่านนายกรัฐมนตรีเฮ้ยพี่เกี่ยวข้องยังไงตอนนั้นน่ะเขาอยู่ DSI เป็นรองอธิบดี DSI พอไปต้อนรับท่านนายกอนุทินที่สนามบินเข้าไปถึงข้างในเลยนะไหว้สวยหลังจากนั้นตอนนี้เป็นอธิบดีเลยนะคนนี้แหละเป็นคนที่เล่นแร่แปรธาตุแปลงสารจากการที่มีคณะกรรมการไต่สวนคณะแค่26คณะมีคณะนี้โผล่มาร้อยเอกปิยะลักษณ์สกุลเป็นหนึ่งในคณะกรรมการยกเรื่องหัวสวและยกด้วยคะแนนเสียง5-2เนี่ยสวเลยเริ่มรู้เขาจับได้ไล่ทันนี่ว่าเริ่มมีความรู้สึกไม่ชอบแล้วที่เรียกว่าสวสีน้ำเงินสวสีน้ำเงินสวสีน้ำเงินพอวันนี้พรรคเขามาบอกว่าอยากจะให้สวในฐานะที่เป็นสถาบันเนี่ยนะเป็นสภาสูงเนี่ยทำตามกระบวนการนู้นนี้นั่นครั้งนั้นเนี่ยสวมีบทบาทมากในการเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างที่คุณเทพไทยพูดต่อมาพอปลดวาระไปใช้สถานการณ์ปกติเพราะรัฐธรรมนูญให้สวมีอำนาจแค่5 ปีแต่อย่าลืมว่าสววันนี้ยังมีสิทธิ์ในการตั้งองค์กรอิสระแม้กระทั่งอัยการสูงสุดนี้จะต้องรับรองอย่างจะผ่านสวหรือเปล่าเนี่ยจะต้องชุดนี้เลยนะมันก็เลยกลายเป็นตีรวมของประเทศหมดเนี่ยยึดประเทศโดยสวสีน้ำเงินนี่แหละมองอย่างนั้นไปเลยว่าเริ่มมองแล้ววันนี้เริ่มมาร้อนตัวแล้วใครมาว่าสวสีน้ำเงินสวสีน้ำเงินแล้วมันไม่ดีตรงไหนอ่ะบังเอิญว่าถูกตีแผ่ไปเยอะแล้วไงนี่เสียงไซเรนตำรวจมาแล้วนะใช่ไหมไซเรนตำรวจมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยนี่ขอสั้นๆอย่างหนึ่งนะว่าประเด็นที่ 1การที่เขาแถลงแบบนี้เขาพูดในเชิงหลักการผมไม่ได้ปกป้องผู้นำฝ่ายค้านนะเพราะไม่มีนิติสัมพันธ์กันเว้นแต่ลูกสาวผมอยู่พรรคเดียวกันเท่านั้นเองนะว่าเขาพูดอย่างนั้นแล้วสวสีน้ำเงินมันเสียหายยังไงความเสียหายมันเป็นสิ่งที่คุณกระทำมาก่อนหน้านี้แล้วประเด็นที่2เนี่ยคือเขาเป็นการพูดติชมในลักษณะภาพรวมของสภาสูงผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นความผิดอะไรข้อ 1ก็ไม่ได้พูดว่าคุณจะมายืนแถลงรวมตัวกันนึง70-80 คนขนาดนี้เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครสักคนเขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครสักคนแต่คุณใส่หน้ามารับเลยนะมาร้อนผมก็งงประเด็นถ้าประเด็นทางกฎหมายเขาว่าไงรู้ไหมคุณใช่ผู้เสียหายเปล่าหรือแค่คุณโยงแค่ว่าคุณเป็นสวและเขาว่าสวสีน้ำเงินไม่ควรจะปฏิบัติแบบนี้คุณบอกว่าเสียหายให้ขอโทษ
ผมก็งงกันเสียหาย คุณเสียหายเปล่า จากประโยคตรงไหน ใช่เพราะถ้าคุณเสียหายจริงๆก็แปลว่าคุณยอมรับสิทธิ์เป็นสวสีน้ำเงิน คุณเป็นสวสีน้ำเงินแล้วสวสีน้ำเงินมันเสียหายไงเสียหายไงนั่นสิหรือเนี่ยมันไล่เรียงกันหมดเลย วันนั้นไม่เหลือเนื้อร้อนใจเลย แต่วันนี้พอเขาเรียกแค่สวสีน้ำเงิน เหมือนผีโดนข้าวสารเสกอ่ะมันอายเหรอหรือยังไงเป็นสวสีน้ำเงินอ่ะใช่ไหมมันยังไงมันยังไงแล้วผมก็เรียกกันเนี่ยอดีตสสสีชมพูเงี้ยเป็นไงเจ็บปวดไหมเขาสีน้ำเงินเหมือนกันเนี่ยสีฟ้าอย่างเงี้ยแล้วประเด็นสุดท้ายนะไอ้นี่ซึ่งแบบผมไม่อยากจะใช้เลยนะคือมันต่ำสามเปล่าก็ไม่รู้ที่จะมาพูดว่าคุณอยากแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยคุณจะไม่เอาเสียงสวเหรอมันเหมือนข่มขู่นะมันเหมือนคล้ายๆข่มขู่ว่าเฮ้ยจะเอาผมคุณต้องมาพี่นอกพี่เทาผมสิคุณอย่ามาว่าผมสิอะไรประมาณเนี้ยขานข่าวเข้ามาคนอย่างนี้เป็นสวได้อะเทพไทยได้ยังเป็นอยู่นะเป็นได้ไงมันบล็อกโหวตมาคุณมันบล็อกโหวตมันวัวกันมามันทำไมแล้วคุณดูดิเป็นใครมาบ้างอะแต่ละคนน่ะจะเมื่อยรู้มีไหมอย่าไปพูดนะขายหมูนี่โดนอย่าไปพูดเรื่องขายหมูเสิร์ฟกาแฟมีไหมคัดมังคุดมีไหมขายอะไรผัดไทยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรถ้าไปคนเดียวมันจะมีปัญหาแต่ถ้าไปเนี่ยตำรวจเรียกไป4 คนเนี่ยนะมันอยู่รวมกันได้มันถึงว่าอยู่ห้องขังรวมกันได้ขอบคุณมากคุณเดี๋ยวพี่ศักดาบอกว่าจะว่าความพวกเราให้โอเคพี่ศักดาจะว่าความไม่หรอกมันไม่เอาผิดอะไรไม่ได้หรอกไม่ได้มันไม่ได้ชื่อใครเขาว่าภาพเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะผมเลยบอกว่านี่นะเห็นด้วยนะวันนี้เนี่ยอย่าไปพูดว่าไปเดี๋ยวเป็นก้าวล่วงคือวันนี้ยุบสวดีไหมดีมีไว้ทำไมมีไว้ทำไมนั่นสิอะไรผมว่าดีนะอันนั้นก็เป็นอีกดีเบตเอาเป็นว่าเป็นอีกหัวข้อหนึ่งในอนาคตเนี่ยแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเอาอย่างนี้เลย วันนี้ฝากคุณทินถามในรายการหน่อยถามคุณเทพไทยไปถามในรายการอื่นหน่อยว่า การที่สวพูดว่าคุณจะเอาเสียงสวไหมคุณมาพูดแบบนี้คุณในที่นี้หมายถึงว่าพรรคประชาชนมาพูดแบบนี้เหมือนไม่ง้อเสียงสวเพราะในรัฐธรรมนูญเนี่ยแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เนี่ย256ต้องใช้สว1 ใน 3เนี่ยมันคล้ายๆก็ต้องให้เขาไปพี่นอกพี่เทาเราไม่ได้ทำหน้าที่กันในตามหลักการเหรอต้องมาพี่นอกพี่เทาเห็นอกเห็นใจเฉลี่ยกันแบบนี้เหรอนี่คือระบบอุปถัมภ์หรือเปล่าช่องทางการทุจริตหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่เป็นคำถามที่เป็นคลาสสิกแล้วล่ะถ้าภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า valid นะเป็นคำถามที่ valid ใช่ถูกต้องพี่ศักดาพูดถูกประเด็นนี้ถูกต้องที่ valid ถูกต้องก็แล้วแต่มุมมองนะฮะอันนี้เราไม่ให้ขอโทษแล้วกลับมายืนยันตอกย้ำอะไรเงี้ยคือคำพูดอย่างนี้มันไม่เหมาะสำหรับคนเป็นสวที่มันซ่าอยู่ได้ที่มาได้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ถ้าไม่มีเขามัน1 ใน 3ต้องใช้เสียงของเขาเพราะฉะนั้นไอ้รัฐธรรมนูญสีน้ำอื่นสีอื่นเนี่ยไม่มีทางที่มันจะยกให้และมันจะเป็นได้ยังไงยกเว้นร่างของสีน้ำเงินที่มันจะยกให้ที่มันจะยกให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรอดูก็แล้วกันที่มันซ่าอยู่ได้วันนี้ต่อไปก็รัฐธรรมนูญก็สีน้ำเงินทั้งหมดก็ดูเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญสีน้ำเงินนี่ที่เสนอมานะสสรให้มาจากจำนวนสัดส่วนของพรรคการเมืองแล้วก็สวและพรรคไหนได้ผู้แทนมากที่สุดแล้วสว150 คนไปได้กี่คน2 ส่วนนี้รวมก็เกินครึ่งแล้วใช่ไหมแล้วต้อง100 คนใช่ไหมร่างของเขาสสใช่แต่ว่าสัดส่วนที่ได้มาสสรเนี่ยมาจากสัดส่วนของพรรคการเมืองแล้ว2เนี่ยถ้ารัฐธรรมนูญนี้จะผ่านต้องเสียงเกินครึ่งของสภาระหว่างรัฐบาลกับสว150เนี่ยมันก็เกินครึ่งอยู่แล้ว3เขาบอกว่าเอาละเมื่อสวอยากได้1 ใน 3พรรคฝ่ายค้านอยากได้1 ใน 5เจอกันตรงกลาง1 ใน 4คือ50 คนผมต่อเอาสัก150เอา3 ใน 4ก็ยังได้อีกของพรรคภูมิใจไทยยังได้ใช่ไหมข้อที่4ก็บอกว่าถ้าหากว่าจะให้ผ่านต้องมีฝ่ายค้าน 20%ในฝ่ายค้านคุณก็มีฝ่ายคอยอยู่แล้ว 20% มันจะหายากอะไรมันก็หาได้เพราะฉะนั้นร่างของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันผ่านโดยอัตโนมัติผ่านสะดวกแต่ว่าของพรรคอื่นนี่ติดกับสวชุดเดียวก็จบแล้วเอาอย่างนี้นี่แหละขอนิดนึงเดี๋ยวจะตั้งประเด็นนี้ในการคุยในการสนทนาเป็นหัวข้อเดี๋ยวขอสั้นๆมันเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะเรื่องรัฐธรรมนูญสั้นๆนิดเดียวสั้นนิดเดียวผมเจ็บคอแล้วผมเจ็บคอแล้วนี่มันจะนี่มันเลยเป็นตัวชี้ชัดเนี่ยว่านี่แหละส
สวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วกินรวบประเทศตันละ ต้มหน่อย มันกี่หมายแล้ววะเนี่ยตอนนี้ โอเคเอางี้ นี่ผมเจ็บคอกินเลย โปรดิวเซอร์ตามพยาบาลหน่อยครับคุณน่าซีดแล้ว พี่ครับพี่ศักดาครับขออนุญาตครับคุณผู้ชมครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องอุ้ยนั่นไงกาแฟหกแล้วขออภัยทีมงานผมทำกาแฟหกไปไหนแล้ววะหกครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดตายแล้วนี่ฮะคุณผู้ชมดูเดือดเหลือเกินนะจนกาแฟของ ยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับพี่ครับแต่วันนี้ขอแนะนำนะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันนะฮะราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบนะครับฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับยาท่าน้ำขาวนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เทพไทยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะต่อครับคุณผู้ชมครับเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนนะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบนหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทเท่านั้นนะครับได้มากถึง165 กรัมครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนครับมอบให้ท่านละท่านละ1 ซองนะครับขอบคุณมากครับที่ขอบคุณมากๆครับต่อกันที่ผงปรุงรสครับนี่คือผงปรุงรสรสหนึ่งครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจนะครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับนี่ครับคุณผู้ชมให้ท่านละ1 ซองไปเลยนะครับนี่คือผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับอุ้ยขออนุญาตมอบให้นะครับนี่ครับปึ้งนี่ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะโปรโมชั่นพิเศษโปรโมชั่นพิเศษนะครับ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะสามารถซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok กูเม่มาร์เก็ตนะฮะฟู้ดแลนด์และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งNo. 1ขอบคุณมากๆเลยนะครับผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆครับหายใจทั่วท้องกันยังเป็นไรอ่ะ เห็นไหมหายใจลึกๆครับคุณผู้ชมเมนมีเป็นไรอย่างนี้นะฮะก็คงต้องติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมฮะต่อให้การเมืองเป็นยังไงก็แล้วแต่เราต้องดำเนินชีวิตต่อไปเราต้องสู้ต่อไปเราต้องทำงานกันต่อไปคุณผู้ชมครับทำรายการวันนี้มีโครงการดีๆมาฝากนะครับคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการ SME นะครับสำหรับใครที่กำลังอยากจะขยายธุรกิจนะฮะไปสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ของคนไทยตอนนี้นะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะร่วมกับ Thailand Post Mart นะครับโครงการไทยช่วยไทยครับเปิดโอกาสให้ร้านค้าไทยนะยกระดับธุรกิจสู่แพลตฟอร์มดิจิทัลเต็มรูปแบบครับร้านที่ผ่านการคัดเลือกนะครับจะได้รับสิทธิประโยชน์รวมมูลค่าสูงกว่า 30,000 บาทเลยนะครับมีคูปองสนับสนุน 25,000 บาทคูปองส่วนลดค่าจัดส่งอีก 5,000 บาทนะครับมีการโปรโมทผ่านไลฟ์ KOL ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่สำคัญฮะ GP
0% ตลอดโครงการเลยนะครับคุณผู้ชมครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการที่มีของดีสินค้าเด็ดนะครับอยากเพิ่มยอดขายขยายฐานลูกค้าสมัครเข้าร่วมโครงการได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 27 พฤษภาคมที่เว็บไซต์ไทยช่วยไทย .net รีบสมัครด่วนนะครับสิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะครับขอบคุณมากๆครับไทยช่วยไทยฮะถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วจะช่วยใช่ไหม ถูกครับแล้วใครจะช่วยเราต้องช่วยกันเองฮะตอนนี้ฮะคุณผู้ชมนี่คือโครงการดีๆจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าและ Thailand Postmart ก็คือไปรษณีย์ไทยร่วมมือกันอันนี้ดีนะฮะตอนนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่ามีหลายผู้ประกอบการสู้ไม่ไหวกับแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของต่างชาติเราไม่ต้องเอ่ยชื่อแพลตฟอร์มนั้นนะไปไม่ไหวจริงๆค่า GP ค่านู่นค่านี่สุดท้ายทำขายเป็นล้านเหลือไม่เท่าไหร่หรือบางทีก็ไม่เหลือด้วยขาดทุนด้วยถูกต้องไหมครับมันเจอหนักมากกำลังหาช่องทางใหม่ๆแล้วผมบอกอันนี้คือช่องทางดีๆนะอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่าเนี่ยอวยรัฐบาลคืออย่างนี้ครับอะไรที่ดีนะคุณศักดาเราการเมืองคือการเมืองแหละถูกต้องไหมต่างคนก็มีต่างความคิดเห็นนะใช่ไหมพี่เทพไทยอะไรที่ดีเราชมสนับสนุนอะไรที่ไม่ดีเราก็จัดเต็มเหมือนกันอันเนี้ยเป็นโครงการดีไทยช่วยไทยเพิ่มรายได้ SME ไทยครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เป็นของคนไทยของไปรษณีย์ไทยแพลตฟอร์มของคนไทยแท้ๆ GP 0%นิดนึงครับคุณทิน เชิญครับเรื่องนโยบายของรัฐบาลเนี่ยผมว่าในหลาย ๆ นโยบายหนึ่งในนั้นเนี่ยควรจะมีอะไรรู้ไหมการป้องกันหรือการเก็บอาชีพเหมือนอาชีพสงวนเนี่ยวันนี้มันพัฒนาไปถึงขนาดนั้นนะมาตรการป้องกันไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำมาหากินจนเยอะเกินไปหรือได้เปรียบเมืองไทยอันนี้มันก็เหมือนกับที่คุณทินพูดเหมือนกันว่าผู้ประกอบของไทยเนี่ยจะสู้ของต่างชาติเริ่มไม่ได้แล้วเพราะเราให้โอกาสต่างชาติมากเกินไปแต่ถ้าหากว่าเป็นการลงทุนแบบทุนใหญ่ที่เอาทุนมาลงกับประเทศไม่ได้แข่งระดับ SME SME อะไรอย่างนี้ก็แล้วกันผมว่าอันนี้ต้องยกเว้นเลยต้องวางมาตรการป้องกันปล่อยปละละเลยไม่ได้คนไทยตายคนระดับกลางคนระดับเล็กตายหมดใช่อันนี้คือเนื่องจากว่าเราทำธุรกิจด้วยนะพี่เราก็มีทำแพลตฟอร์มด้วยอีคอมเมิร์ซด้วยผมมีหน้าร้านนะเนาะเราขายของที่หน้าร้านมีเนี่ยให้ต่างชาติทำแพลตฟอร์มอย่างนี้ได้ไงผมเห็นขึ้นป้ายเป็นภาษาด้วยความเคารพไม่ได้ว่านะภาษาจีนเลยอย่างเงี้ยผมว่าโอ้โหแสดงว่าเอื้อกันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ถามเทพไทยดูอ้าวพี่เทพไทยนิ่งสงบเอาเป็นว่าหลังจากนี้กำลังนั่งทางในอยู่ว่าสวไม่ว่าสวนี่มันจะไปกันเมื่อไหร่จะตีหรือแล้วก็เขาจะสรุปกันเมื่อไหร่คดีวัวสวเนี่ยเพราะผมเนี่ยเรียกร้องให้รัฐบาลนี้ไม่ต้องมาเทโมตั้งบอร์ดซุปเปอร์บอร์ดปราบทุจริตคอร์รัปชันหรอกนะผมบอกว่าให้ทำเรา3 เรื่องให้ผมเห็นก่อนหนึ่งจับไอ้มุ่งน้ำมันให้ผมเห็นก่อนโอเคนะมีนะเขาก็เริ่มจับได้พวกกักตุนมีนะก็นั่นก็ไปแจ้งความไอ้โรงกลั่น6 โรงกรอกเอกสารผิดโทษปรับ200,000อย่างเงี้ยมันจะเป็นคุ้มอะไรโอเค1 ไอ้มุ่ง2วัวสวไอ้คดีคณะ37จะเป่าคณะ36อะไรเงี้ยนะไอ้26เนี่ย37จะเป่าคดี26เนี่ยนะ36เป่า26ใช่ไหม36เป่า26 36เป่า26เนี่ยแล้วนี่จะเข้า7 เสือผมก็อยากรู้เอาไว้ดีเอาไว้เห็นชัดว่าตรงไปตรงมาว่าใครวัว3ที่ดินเขากระโดงศาลฎีกาตัดสินแล้วโอเคทำไม่จบ3 เรื่องพอไอ้เรื่องอื่นไม่ต้องมาพูดให้เหม็นที่ฟันอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ต้องไปท้าทายเขาจนประธานศาลฎีกาคงเห็นแล้วไม่เป็นธรรมเนี่ยถึงออกกฎหมายปิดปากออกมาให้แนวทางการออกกฎหมายปิดปากกกร.ที่เขาบอกว่าอันนี้หัวอันนี้ทุจริตอะไรนายกจะไปบอกว่าเอ้ยถ้าเปิดเผยแล้วก็ต้องกล้ารับนะถ้าหากว่าเขาต้องฟ้องอะไรเงี้ยนายกไปส่งสัญญาณอย่างนี้ได้ยังไงครับใช่ไหมก็รอดูต่ออะไรที่ดีที่บอกคุณรู้จักผมน้อยเกินไปyou know me a little เขาพูดคล้ายๆกันหมดเลยนะแต่ว่าอาการของคนพูดอย่างเงี้ยมันคืออาการของคนที่ถืออำนาจแล้วมั่นใจว่าไม่มีใครทำอะไรเขาได้ไม่ใช่อาการกุ้ยพี่โยผมกับพี่เราจับมือไปกันด้วยกันนะอันนี้ปล่อยให้เขา2 คนไม่แต่ผมดีลพี่ศักดาแล้วแกเป็นทนายให้ผมนะวันนี้ครบถ้วนนะฮะขอบคุณมากครับทั้ง3 ท่านนะขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วทุกท่านที่โดเนทเข้ามาคุณ GP ใช่ไหมขอบคุณมากนะครับโดเนทออสเตรเลียนดอลลาร์เข้ามานะครับขอบคุณมากเลยครับจะได้เสียงหัวเราะจากคุณเทพไทยหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพิธีกรของช่องนั้นด้วยนะครับว่าจะชวนคุย
เป็นไหม ถ้าลืมวันดูที่สีเสื้อฟังเรื่อง เรื่องนี้เริ่มเครียดอ่ะขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขคุณบีไลท์โลโก้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ